แก้มหลิกสุกต่ำกันนั้นลงหนึ่งเอ็นอันเลโหความกันนั้นอ่อนหนึ่งต่อถึงเจ็ดความสุขต่ำอันโซละมุนอันเป็นลูกใจดาวิดอันเป็นคุณหอคำเยรูซาเล็มจีอย่างไว้เฮาฮูปิญญาตราอีกดังในอุปติตราให้ฮูแจ้งความหยันให้ขามเอาตั้งอันสั่งสอนเอาปิญญาให้ตั้งอันกำจังสื่อต่อให้ตั้งอันจีอย่างจอมหนังตราอีกตั้งอันสื่อหลีโยหลีให้มันตั้งอันนักอันแหลมอันลักอันแหลมที่เขาเจออันเงืออันง่าให้ตั้งอันหูอันแจ้งตั้งสติที่เขาเจออันหนุ่มอันกำให้ลองหนังหือก็อันมีปัญญานั่นตักถ่อมเย็นแลอัตตัดปัญญามันตักหมอจังตั้งอันจีอย่างห่างป๋องให้เลยฮอดถึงตั้งอันหูแจ้งอันนักอธิกแปะความสุขต่ำตั้งความอันงามเงาไว้อีกตั้งความกลปัญญาสิตั้งอันลึกอันลำเจอนั่นจำเฉพาะตั้งอันกูเหตุถาราพระนั้นเป็นก่อจ้าโหเปิงปัญญาแลเขาเจออันเมือกนั่นจังเฮ็ดอำป้อนหนังหือดีหยันอีกตั้งอันสั่งสอนสุมานั่นหัวข้อปัญสติลองตั้งอันจูเอากันนั้นอ่อนเปียดต่อถึง19ลูกใจก็เว้ถ่อมเอาตั้งอันปอมือสั่งสอนปันไว้ปันนั่นแลอย่าไปจนเป็ดตราแม่มือเจอนั่นตักเป็นปันกุมอันห่างหลีกะดีโหมือแลเป็นตั้งอันหอยคอกะดีคอมือลูกใจก็เว้พวกเขาเจออันฮุกอันให้นั่นโจเอามือจึงอย่าไปหับดุงเอาพวกเขาลาดเลยว่าจอมด้วยกันตั้งเฮาตะวันกันไปทาอยู่ให้เลยถอกเลือดเปิ้นเปียดตะเฮาอันกันไปหลอมไปด้วยเขาเจออันมีเปียดนั่นตาเฮาอันกันอื่นกินเขาเจออันอสักลิบนั่นเหมือนจะหนังมึงมรันหน้าอุ่นเขาเหมือนจะหนังเขาตกลงกว่ากันนะคุมป่าเหียวนั่นตาเฮาตักทั่วพันตาอันเถิกกาเถิกขันกูเจอกูเปิงเลยตักให้เฮือนเฮานำขึ้นเตรียมไว้ตั้งคู่ของอันหิมหุงเอาไหลนั่นตาเฮาเฮ็ดก็เฮ็ดเสโฮมเลยกันตั้งเฮาตั้งเสียงตั้งหลงตักไหลโฮมกันมีโถเงินลูกเดียวกันว่าอย่างในจึงลูกใจก็เว้อย่าไปจอมเส้นตั้งเลยกันตั้งเขานั่นอย่าไปปันอักขว้างให้ดินมือให้จอมเส้นตั้งอันเขากว่านั่นลองมันจำดินเขานั่นขนแลนจูตู้สเรกแลขันเพอให้ไล่ถอกเลือดปืนเปียดตั้งอันเขากีเพเขาไว้กะดีซื้อหน้าเตาตานกตั้งหลายแหล่เป็นอันละลายอำปองล่องกาสังอมันคันเป็นเขานั่นอ่อนกันเป้าทาอยู่ให้ไล่ถอกเลือดโดเจ้าเก่าเปียดก้อยแหล่เป้าล้อมเป้าด้วยอยู่ให้ไล่เอาอสักโดเจ้าเก่าตายก้อยอายุเขาเจออันหาเอาจีปัวอันอัมตราตั้งเสียงตั้งหลงนั่น
เป็นเจ้าหนังนั้นแลจีปอนนั้นจังซิมเอาอสักมันหูข้อปันสติลองตั้งอันเถงเปียดหยัดกันนั้นอ่อนเศร้าต่อถึง33หยัดห้องเป่าอยู่กะตีนอกตีปางแลห้องกิวเสียงความมันอยู่กันเนอเสียนตั้งหลายมันห้องเป่าอยู่กันเนอตีอันก้นตั้งหลายจู้ตุมจู้กันตุมกันเลยกะตีหูพักดูเว้งเลยหมอกลาดอยู่กะตีในคูในเว้งเลยนั่นแหละว่าจำสูเจออันอำหูกาสังเขาเวสุดักถูกใจเกียกใจในตั้งอันอำหูกาขันนั่นหึงกาหือเขาเจออันจังเสสวมนั่นตักมวนเปียวอยู่ในตั้งอันเสสวมนั่นหึงกาหือเขาเจออันเมิกนั่นตักยินจังอัตัดปิญญาอยู่หึงกาหือทำเอาความอันเก่าสั่งสอนสุ่งมาในสีแลวันกันค่ายปุตตาด้วยรู้เกาตักเอาปิญญาเกาซ้อนหลอกกันเนสูแลให้สูหูอันนักอธิกเปะความเก่าก็เพื่ออันสูเทงเป็ดเก่ามืออันเก่าห้องสูเก่าเหยียดยืนมือเก่าจูสูก็ผู้ไหลอ่ำไว้อ่ำมูเก่าสูเปะเป็ดกาอันเก่าปันสตินั่นแลยังอ่ำใครถ่อมใครเอาความอันเก่าสั่งสอนสุงมาปันนั่นเสคอเสกำแลเมื่ออันสุทบญาพี่อุปัตนั่นจึงเกาดักโคเมื่ออันสุฮอดถึงตั้งอันลีโกลีเฮนั่นจึงเกาดักเฮ็ดเปียกเฮ็ดโคเมื่ออันตั้งอันสุโกเฮนั่นเมื่ออันตั้งอันสุโกเฮนั่นฮอดมาเหมือนจะหนังลงผิวหงแหล่ตั้งอันสูลู่เหลียวนั่นสุดมาเหมือนจะหนังล้มแรงมืออันตุกขะตั้งผ่านอีกตั้งอันหยาบเจอคันเจอฮอดถึงกันเนสูนั่นจึงปิกซ้ำสู่ห้องหาเกาเสกเกาตั้งอ่ำปิกซ้ำสู่คัดเจอหาเกาเสกเขาตักอ่ำไรทบเลยหันเกาลองมันจำเขายินจังอัตัดปิญญาแลอามีอโลไคโกเฮทาราพระเขาฮับตุงเอาตาอันเก่าปันสติแลก็ตาปันสตินั่นลาแลเฮ็ดป้อหนังหือตีตั้งอันเก่าสั่งสอนสุงมากามินั่นเปื้อในแลเขาตักไลกินหมักตั้งกำตั้งแก้งเขานั่นแลอิ่มเตรียมไว้ตั้งอันเขาจำปองเจอนั่นตั้งอันเขาเจออันเงืองะเปิงเส้นตั้งกว่านั้นจ้างให้เขาซุ่มอสากแลตั้งอันเขาเจออันเมึกมีสติแลอยู่นั่นเขาจ้างจะให้เขาฮอดถึงตั้งลู่ตั้งเหลียวก็อันถ่อมเอาความเก่านั้นจำจักเลยอยู่ลงรถเลยังมีตั้งอันไลกูเฮเพนั่นแลจักเลยเด็ดลีนิมลีอยู่จำสุกต่ำกันนั้นลง2หูคอญาณอันปันอัจจุต้นเจอโกนกันนั้นอ่อน1ต่อถึง22ลูกใจเก่าเวป้อไม่ฮับตุงเอาความเก่าแลเอาปิ้งหยับเก่าตั้งหลายซ่องเสาไว้กันนั้นมาต่อถึงฮอดทำโปวายหูเฮหูจูหยันแลป้าตั้งเจอหาเอาปิญญาแลปอ
ปอมาข้อหาญาณอันจากเพเกี่ยวเสียงมือปุ่นตั้งหูหันปอมาหาเอามันเหมือนจะหนังหาเงินนั่นแหละสอกหามันเหมือนจะหนังสอกหาผ่านตาอันเสิงไว้รับไว้นั่นจึงมาตักหูแจงสะพออันกูเฮทาวราพระแหละเตรียมไว้ตั้งญาณอันหูจักพระเป็นเจ้าลองมันจำทาวราพระจังปันปิญญาแลญาณอีกตั้งอันหูไล่แจงไล่นั่นให้ออกเปลี่ยนมากันเอาศพมันเจ้ามันเจ้าซิมไว้ตั้งอันจอยเทียมกำทอกนั่นไว้ปุ่นเขาเจออันซื้ออันโยนั่นแหละมันเจ้าเป็นเครื่องอันแห่หลักหนักที่เขาเจออันจอมลุยตราเสแหละกว่ามาอยู่นั่นมันเจ้าตักไปตุยรู้ตุยเส้นตังตราอยู่แลเฮ็บปันกังปันเส้นตังเขาเจออันมันเจ้าหักแปงนั่นกำนั่นมาตักหูแจงตั้งอันกำจังอันสื่อโตตั้งอันจียังจอมหนังตราตั้งอันเต็บตัดสื่อโตอีกตั้งเส้นตังอันลีอันงามกะดีนั่นงานตักเขากันเอาโหเจอเมื่อเลยตั้งอันหูอันแจงตักเป็นตั้งอันมนอันเปียวที่โหเจอเมื่อสมาสติตักเป้าทิ้งเมื่ออยู่เลยตั้งอันหูหันก็ตักเลยตักเป้าด้วยเมื่ออยู่งานตักเกษนุกเอามือหลอดเสกันเอาเส้นตั้งอันให้กันเอามือเขาเจออันจังหลัดความอันกดอันงอกเขาเจออันเวเบิ่งเส้นตั้งอันซื้อโยแลจอมเส้นตั้งอันรับสิ่งเขาเจออันมวนเปียวอยู่ในตู้เสรกแลสว่างซื้ออยู่ในเส้นตั้งกดในเส้นตั้งกดอันงออันกดอันงออันหกอันให้เขาเจออันจอมเส้นตั้งอันอำซื้อแลจอมเส้นตั้งอันกดอันงอกอีกตั้งให้ไล่แก่เสนุกเอามือหลอดเสกันเอามือเมยิงล่อเมหมอกยานั่นเอาศพจังชอวอนมียิงอันจุนเปียดก็เสมันอันสั่งสอนปันมันเจมือมันยังเล็กยังหนุ่มนั่นสิเลลงลืมปฏิญญาณตราพระเป็นเจ้ามันนั่นเฮินมันนั่นจับแสงกันตั้งตายแหล่เส้นตั้งอันมันจอมเจอนั่นจับแสงกันวิ่งเย็นตั้งตายเขาเจออันฮอดถึงดีมันนั่นอำไลขึ้นออกขึ้นมาสีโกนอำไลขึ้นไล่ถึงเส้นตั้งอสักเปิดในแลมาตักไล่กว่ามาอยู่กันในเส้นตั้งเขาเจออันหลีอันงามนั่นแหละเป้าจอมเส้นตั้งเขาเจออันสื่ออันต่อนั่นอยู่ติ๊กเขาเจออันสื่อหลีโยหลีนั่นตักอยู่กันในเมืองเจ้าแหล่เขาเจออันจีจุ่มนั่นตักตกที่อยู่ที่เศร้ากันเอานั่นเขาเจออันอ่ำตรานั่นจำตักไล่ขามตั้งอันเปรตกันเอาเมืองเจ้าแลเขาเจออันเฮ็ดตั้งอันเพียดอันเปียดอันเหรียญนั่นตักไล่ขามตั้งอันถอดถุยเปียด
ยามสุขต่ำกันนั้นลง3หูคออายุหยันกันนั้นอ่อน1ตัวถึง34ลูกใจเกาเวอย่าไปหลงไปลืมตราอันเก่าปันนั่นให้โหเจอมาจอมปิ้งหยับเก่าเจอนั่นอยู่เสกำลองมันจำเจอนั่นตักตอบตักทับแทงแลปันมือวันอันยาวอันยืนครบปีอาศักอีกตั้งอันนิมลีนั่นตีมืออย่าไปให้กรุณาตั้งเสร็จจะผาดยันกันตั้งมือเอาเจอนั่นห้อยไว้ป้าไว้กะดีคอมือตะเอาเตรียมใส่ไว้กันเนอจรังอังโหใจมือตะพอเฮ็ดเจอหนังนั้นจึงมาจากไหลนาไหลตาเลคำเจจูสือนาเต่าตาพระเป็นเจ้าตั้งคนตั้งหลายป้าตั้งโหใจเซ็งยิงปึงทาวระพระตะอย่าไปเจอลีเลยตั้งอันหูตัวเจ้าเก่าเนื้อเส้นตั้งกาอันกว่ามานั่นเฮ็ดสือนาเต่าตามันเจ้าตะพอเฮ็ดเจอหนังนั้นจึงมันเจ้าตักให้เส้นตั้งมาเจอนั่นสื่อลีอย่าไปทางตัวเจ้าเก่าเป็นก็อันมีปิงมีหยันที่ตัวเจ้าเก่ากูเฮทาวราพระแลเวเบตตุสรกตะพอเฮ็ดเจอหนังนั้นจึงตักเป็นตั้งอันอยู่ลีตีโตคิงมาเลเป็นออกลุบมันตีลุบมาเอาตั้งมักมีมาอีกตั้งมักห้องอันมักอ่อนตั้งกะดีมานั่นปุกโจตีทาวราพระดาพอเฮ็ดเจนนั้นจึงเย่เข้ายองเข้ามาเจอนั่นตักสัตเตรียมไว้ตั้งหมักตั้งโฮงแหล่เครื่องที่อันมาโนดหมักจะเปียดเจอนั่นตักล้นเตรียมไว้ตั้งน้ำสเปียดอันมาลูกใจเกาเวยังมัดต้องอันทาวราพระสั่งสอนสุงมาปันนั่นแหละอย่าไปอยู่เมื่ออันมันเจ้าจะถามอเปียดเมื่อนั่นจึงอย่าไปเจอลูกลองมันจำทาวราพระจางสั่งสอนสุงมาก็อันมันเจ้าหักนั่นเหมือนเจ้านางอันปอปันต่ำตีลูกล้างอันมันถูกใจเกียกใจนั่นก็อันทุบปิงยาก็อันไรหยานนั่นมีมังกลาลองมันจำลองตั้งเจอนั่นยีเคนลีตอนนาเซยีเคนลีตอนนาเซตั้งอันกล้าขายเงินนั่นแหละอเมียดมันยีเคนลีตอนนาเซคำหลอดงานมันยีเคนลียีเคนมีตั้งอันเถิกคันนาเซเสียงแหลงเสียงแรงอ่อนเครื่องเปิงอันมาถูกไล่ถูกเจอเกียกเจอกามีนั่นแตกเตื้องกันตั้งมันไหลแตกเนื่องกันตั้งมันไหลนะครับกันเอามือขอนขวามันนั่นมีมือวันอันยาวอันยืนแหล่กันเอามือ
คอนไส้มันนั่นมีจีจิมอีกตังมุนสรีออเส้นตังมันเจอนั่นเป็นเส้นตังอันสายาลีงามแลหอยตังมันกามีนั่นมีตังอันนิมอันลีออมันเป็นต้นอสักที่เขาเจออันยิบกำมันอยู่นั่นแหละก็อันอำป่วยอำพานั่นมีมังกลาอท้าวราพระเอาหยันเตไว้ลินเมืองเลยเอาหยันปิญญาปองเฮ็ดผ้ากางหาวเย้าจอมเลยดังหู้หันมันเจ้านั่นที่อันลึกอันลำดังหลายแตกแลผ้าผลให้หยดน้ำนายตกลงลูกใจเก่าเว้ยอย่าไปให้ตั้งหู้ตั้งแจ้งอีกตั้งสมาสติไลผาดยันเสสื่อนาเตาตาเมื่อเลไปกำไปจอมอยู่ตาเสตาพอเหตุเจนั้นจึงเขาตักเป็นอสักติวิญญาณเมื่ออีกตั้งมนต์สิริที่คอเมื่อกำนั้นเมื่อตักกังหลอดเพรันเสแลกว่ามากันเอาเส้นตังตินเมื่อยังอำไลขี้ลึกขี้แรงแลตักกว่ามืออันเมื่อนอนนั่นจึงเมื่อตักมีที่อันลีโกลีเฮเจ้าเตยาวเมื่ออันเมื่อนอนนั่นเมื่อตักเลยนอนรับลีงามอย่าไปโกเฮเพอันคานอันเพออันตักฮอดถึงมาอีกตั้งเพตั้งอันลู่แล้วอันฮอดมากะดีก้นอันให้อันหกนั่นลองมันจำเท่าราพระตักเปลี่ยนตั้งอันมาหยุ่มมัดอิงปึงแลมันเจ้าตักหามตับเฮแขนตีนมาให้เมื่อไรถูกเขียนเมียนถูกเขียนเมียนเมียนปอมีอขวางอัน อันไรอันตักไรเฮ็ดกิจูที่เขาเจออันเธอขามเอากิจูนั่นจึงยังเฮ็ดแลอย่าไปอยู่มืออันเมื่อมีอันตักปันอยู่ดีเฮิรนจำกันนั่นจึงอย่าไปละดีก้นเฮิรนจำกันนั่นเลยว่ากว่าแลซ้ำขึ้นมาแท่งรู้ก่อนตามือผูกเกาจังปันตีมาว่าหนังไหนอย่าไปจำปองตั้งจำปองอันลีนั่นกะดีก้นเฮิรนจำกันตั้งมาอย่าไปยุ่มจำกันตั้งมาอันยุ่มมาแลอยู่หิมมานั่นยังมีลองตั้งมันกาสังแลอย่าไปดังเปียดกันนี้ก็อันเฮ็ดอันลีงามตัวเมื่อนั่นอย่าไปคอยก็อันจังเฮ็ดอัธรรมะนั่นอย่าไปจอมเส้นตั้งอันมันกว่านั่นเส้นตั้งลองมันจำเขาเจออันเจอกดเจองอนั่นเป็นที่อันเท้าราพระลีหังit saidขว้างอันใดเฮ็ดเมกสหายะตั้งอันถูกกันตั้งมันเจ้านั่นมีที่เขาเจออันซื้อลีโยลีนั่นตั้งอันเท้าราพระกินว่านั่นมีที่เฮิรนก็อัมตรานั่นแหละที่อยู่ก็อันตรานั่นจำมันเจ้าปันตั้งลีมืออันมันเจ้าเส
ซ้อมเขาเจออันจางเวเขาเจออันจางเสจางซ้อมนั่นแหละเฮ็ดกิจที่เขาเจออันอยากอันผ่านนั่นจึงเขาเจออันมีญาณนั่นไล่เอาอำมวยมนสรีแลเขาเจออันมึกนั่นจำจักไล่ฮับเอาตั้งอันอกอายกว่าแก้มสุกต่ำกะนานลงสีหัวคองานอันยาวเมียดเสเปิ้นลูกใจเกาเวอ่อนกันถ่อมเอาตั้งอันปอสั่งสอนปันนั่นแลไวหูจูให้ไลหูไลแจงปิญญาตาเกาปันอวาตาอันลีอันงามเย้าอย่าไปจนเป็ดปิญญาตราเก่านั่นเมื่ออันเป็นลูกอกปอเนื้อเฮินเป็นลูกอันโอนลีอ่อนลีลูกใจเหลียวหักหนาลงหลังซีนาเตาตาเมนั่นมันสอนปันติเกาเลออกซบลาติเกาเลวาจำเอาความเกาสว่างใส่ไว้กันเนอโคใจเมื่อตากำจังปิ้งหยับเกาตั้งหลายเสเลอาศักลิบอยู่ตาจูซิมปิญญาไว้ตาจูซิมหยานไว้ตาอย่าไปลงไปลืมอย่าไปเวเสเบิงเสความอันออกซบเก่าในอย่าไปจนเปียดมันตักเปิดทิ้งมืออยู่ฮักแปงมันตักเปิดจอยเปิดแถมมืออยู่หยันเป็นรองตั้งอันเมียดนาเสเปิ้นให้มีหยันตาปิกซ้ำเดลัยเสียงของโคปุนปิญญาเสก็จูซิมเอาปิญญาตาเอามันไว้เป็นอันเมียดตามันตักยุกยองมือปอมือกอดมันมันจึงมันตักปันมุนสรีตีมือมันตักเอาปานคุมอันหังลีนั่นแค้นเสือปันตีโหมือเลเอาสารผูอันมุนยาวนั่นอาปันตีมือลูกใจเก่าเวถ่อมยินแลฮับตุ้งเอาความเก่าตาปอเฮ็ดเจ้าหนังนั้นจึงขอบปีอาศักมือตักยืนยาวเกาหนีปยาเส้นตั้งหยันนั่นตีมือแลเอามือส่งกว่าเนื้อห้อยตั้งอันมันอันเมียนปอมือไต่จอมไปจอมจึงย่างตินมือตักไล่ฮอดถึงตีอันกิดอันเกียนแลมืออันมือขนเลียนนั่นมือตักขี่ลึดแลล่มยิบกำตั้งอันสั่งสอนปันนั่นตาอย่าไปปล่อยเพอย่าไปปล่อยไปผ่าเป้าไว้ตามันเป็นอสักมืออย่าเข้ากันเนอเส้นตั้งเขาเจออันตรานั่นอย่าไปจอมกว่าจอมไปกันเนอเส้นตั้งเขาเจออันห้ายอันหกนั่นเวเป็ดมันตะอย่าไปจอมไปกว่ากันเนอมันเวเป็ดมันสีแหลกว่าตะเขานั่นป้อเฮ็ดไรเฮ็ดเปียดตีเปิ้นจึงจังนอนพวกเขาไรเฮาสีก็สีก้นล่มจึงเขานอนรับไหลลองมันจำเขานั่นจังกินเขามุนตุสเรแลสดน้ำจะเปียดตั้งอันนิกจากเงี้ยนเส้นนั่นเส้นตั้งเขาเจออันสื่อต่อนั่นเป็นเจ้าหนังอารมณ์อันขึ้นมา
อายงอันขึ้นมานั่นแหละตั้งคือเลี้ยงมันใหญ่มาอยู่ติ๊กๆต่อถึงฮอดกลางวันทันโปออกนั่นเส้นตั้งเขาเจออันอัมตรานั่นจำเปลี่ยนเจ้าหนังรับสิ่งพิษนั่นแหละมืออันเขาล้มนั่นจึงเขาอำหูตั้งอันเขาขี่ลึดแม่นกาสังนั่นลูกใจเกาเวถ่อมเอาความเก่าแลวายหูจูลองตั้งอันเก่าฮอลัดเจอนั่นตะอย่าไปให้เขาไล่ผัดยานเซซื้อนาไตตามาเปิ้เขาไว้อยู่กันเนโหมาตะลองมันจำเขาเป็นตั้งอันสักลิบอยู่สักลิบที่เขาเจออันไรทบเพนั่นแหละเป็นตั้งอันอยู่ดีกินวันตั้งโตตั้งคิงหรือต้นหนาเสเปิ้นเปิ้โหเจอมาอยู่หนาตะมันเป็นเงาเป็นหักอาสักเวเป็ดซุปอันจังกุดจังงอกนั่นแหละเป็ดสีซุปอันจังเป็ดจังเลียนนั่นไก่ตาให้หมักตามาด้วยสื่อนามาแลให้หิมตามาเจอนั่นเย็ดยิงอยู่สื่อตาใครเจอลุยเส้นตั้งอันดินมากกว่านั้นลีงามๆเลยให้เส้นตั้งกว่าอันมากกว่านั้นมีตั้งอันเตนิมอยู่ตาอย่าไปเวเปิงกว่าจูดีภายซ้ายภายขวาเฮาดินมาเวแปดตั้งอันเฮ็ดตู้สรึกนันตาแคมสุกต่ำกันนานลงหาโหคอตั้งอันปันสติลองพิษเปิงกามีสู้ลูกใจเกาเวด้วยหันหยานเกาเลวายหูจูขอความเก่าให้เมื่อไรมีสมาสติแลให้สีศพมาให้สีศพมาไหลเปิ้ตั้งอันหูอันแรงนั่นตาลองมันจำสีศพแม่ยิงล่อนั่นจังโหยอดออกน้ำห้องพึ่งแลศพมันนั่นมึนหนาเสน้ำมันกุ้ยกาที่สุดมันขมเหมือนจะหนังมือยาขมแลภายปิ้งถ่านหลับสันเลียกอันมีคมสองภายนั่นดินมันลงกว่าจูตีตั้งตายอยู่แลอย่างดินมันฮอดถึงกะดีเมืองมรณะปุ่นนังหือมันตักอำไข่เจอลุยเส้นตั้งอสักนั่นลีงามจึงทุ่งจำพิงทุ่งพิงมันนั่นไข่ปุดกว่าอยู่ติ๊กแลมันอำหูอำหันเปิดในแลลูกใจเก่าตั้งลายเขาเวอ่อนกันถ่อมเอาความเก่าตาอย่าไปเวเปิงเสความอันออกซบเก่าเจนนั่นค่ายเส้นตั้งมาไว้ดีอันไกลมียิงเจอหนังนั่นตะอย่าไปกว่าจำกว่าไกลกาตีพักดูเฮินมันนั่นป้อมนั้นเมื่อตักไลเอามูลสริเมื่ออับปันตีเปิ้นแลเอาอสากเมื่ออับปันตีเขาเจออันเฮาแก้มหนานั่นก้นต่างเจอต่างคือตั้งหลายตักไลเตรียมไว้ตั้งจีจิมเมื่อแลคู่ของอันเมื่อเฮ็ดแลไหลนั่นตักหอดถึงกันในมือเฮินก้น
ต่างเจอต่างเมียวออกะดีกำลืนสุดมืออันเนื้อหนังอีกตั้งตัวกายพังอู้ลู่เหลียวนั่นพังอู้ลู่เหลียวนั่นจึงดักไหลป้องค้างป้องเหมือนกำนั้นดักลาดแลว่าเกายินจังตั้งอันสั่งสอนปันนั่นแลหูใจเกาเฮ็ดอำป้อหนังหือดีตั้งอันทรงมานั่นเย้าลงเปเกายังอำถวมเอาเสียงสราเกาตั้งหลายยังอำวายโหจูความอันเขาเจออันสั่งสอนที่เกานั่นแลอยู่มาเย้าลงเปเกาเฮ็ดทานป้อจำตักฮอดถึงกันเนอตู้สรึกตั้งเสียงตั้งหมดกันเนอบริษัทอีกตั้งมุกเจออันจู่ดมนั้นมาลงเปว่าหนังในเอาน้ำกะทิน้ำหนองเมานั่นซุงสองแลกินน้ำอันไหลออกมากันเนอน้ำหมอเมานั่นตาน้ำออกหูมาเจอนั่นตักไหลแผ่บันกว่าต่างตีต่างเลียนเสเลเป็นน้ำห้องน้ำเกอันไหลอยู่กันเนอเส้นตังหือให้จับเสียงกันตั้งตูเจ้าเก่าก็เหลียวกุ้ยตาอย่าไปให้ไหลจับเสียงกันตั้งก้นต่างจื้อต่างมิ้วลุยกันตั้งมาให้น้ำออกหูมามีมังกลาแล่มวนเปียวลุยกันตั้งแม่มาอันเมมาตั้งเมมาอันห่มป้องกันตั้งมาเจมืออันสักมายังเล็กยังหนุ่มนั่นกุยตาหามันนั่นเปลี่ยนจะหนังกวางดูเมอันจางหักห่มอีกตั้งจัดค่ายตัวเมอันลีจมตอนนั้นตะให้นมมันเจอนั้นเปใจอโลสันตะมาอยู่กูคิงกูมือแลเอาแมงลืมตัวเมาแมงลืมตัวอยู่เรียกกันตั้งมาตั้งใจอันหักอันแป้งมันอยู่นั่นตาลูกใจเกาเอก็ปือเจ้าหนังหือแลเมามิงลืมตัวอยู่ด้วยกันตั้งแม่ยิงเลาะแลกอดโหอกแม่หมอกยานนั่นหือเส้นตั้งอันก้นกว่ามากามีนั่นมีสื่อนาเตตาถาวราพระแลมันเจ้าไข่เจอลุยลองห้อยตั้งอันมันกว่ามากามีนั่นอยู่ก็อันอัมตรานั่นจำตู้เสรึกเปียดอันมันเฮ็ดจนนั่นตักตีไหลมันแลมันตักไหลขามตั้งอันเส้นจึกเปียดมันตั้งหลายมัดผูกมันมันจำยังไล่ขำตั้งอันสั่งสอนปันแลจักไล่ตายกว่าแลจักไล่เมามิงลืมตัวอยู่ก็เพื่อตั้งอันหมึกมันนั่นอย่าหน้าลงล้างนั่นยามสุกต่ำกันนั้นลงหกหูคอตั้งอันปันสตีลองห้หมึกกันนั้นอ่อน1ต่อถึง19ลูกใจเกาเวป้อมือไหลขำเอาตุ้งเอาปุนก็เสมือเมียนป้อมือไหลตบมือกันปุนเปิ้นต่างก็เมียนจึงมือถูกแขนเมียนก็เปืออันออกซบมือนั่นยาวมือหอดถึงอมุก็เปือความอันมือหลัดนั่นยาวลูกใจเกาเวก็เปืออันมือตกหอด
กันเอามือก็เสมันนั่นเย้าแลตักไลเฮ็ดจะหนังหือให้ไล่แก่เสนุกเอาตัวมาว่าหนังในจำกว่าแลชาแต้มตัวเจ้าเก่าสีแลต้องปั่นโจอันก็เสมือนั่นตาอย่าไปปันให้หมักตามมือนอนรับอย่าไปปันให้หิมตามมือคอยกันแลเงานอนอยู่แกเสนุกเอาตัวมือเจอหนังอันนุกเอากวางอีกตั้งนกกันเนมือมูเสือนันตาก้นขั้นก้นเอินเอ้ยกว่าจูกะดีหมดแลใครใจด้วยตั้งเฮ็ดตั้งสั่งมันนั่นแหละให้มีปัญญาตะมันมีสระมันมีก็อันเป็นแก่เป็นโหมีขุนจังเอาตั้งกินตั้งคบมันไว้มือขิงไม้นั่นแหละมันจังหาเอาซิมเอาตั้งกินตั้งเยี่ยมมันไว้ในขิงอันปัดเขานั่นก้นขั้นก้นเอินเอ้ยเมื่อตักนอนอยู่หึงกะหือเมื่อตักตื่นมามือไหลพอเมื่อว่านอนกำอ่อน1 ลูกก่อนรับกำอ่อน1 ลูกก่อนเอามือหนังกันกอดกันกำอ่อน1ให้ไล่นอนรับลูกก่อนว่าหนังในจึงตั้งหยับตั้งผ่านมานั่นตักหอดมาเหมือนจะหนังก็อันกว่าตั้งไปตั้งนั่นแหละตั้งอันของโคมมาซุมจอมนั่นตักหอดมาเหมือนจะหนังคนศึกนั่นก็อันให้อันหยุดก็อันตรานั่นจางกว่ามาอยู่กันเนซบความอันกดอันงวักนั่นมันจังเพียบตามันหนีอยู่จังเอาตั้งดินมันเนอยู่จังอันนิ้วมือมันจังเอานิ้วมือมันสั่งสอนปันอยู่เฉพาะตังอันกดอันงอนั่นมีอยู่กันในหัวใจมันแลมันแก้มปองตั้งแก้มตั้งปองอันลีงามอยู่ตาอยู่เสมันจังเฮ็ดให้เปิ้นผิดกันเปิ้นในแลมุตักกึ่งกังพอถึงมากะดีมันแลยังมีตีปึงติอิงแลตักไลคำตั้งอันฮักฮิกลู่เหลียวกว่ากำเดียวลองตั้งอันเทาราพระจัง6 ป้ากาลองตั้งอันมันเจ้าลีหัง1 เศษ1 เซน7 ป้าจำเป็นหมักตาอันปกเปลี่ยนแผ่นสูงนั่นป้า1ลิ้นอันจังสูงมูสานั่นป้า1มืออันจังถอดมืออันจังถอกเลือดก็อันมีเปียดนั่นป้า1โหเจออันจำปองตั้งจำตั้งปองอันลีงามนั่นป้า1ดินอันจังขนเลียนคันเผากว่าจูกะดีอันเฮ็ดเปียดนั่นป้า1ก็อันขามศักดิ์สิทธิ์อันมันแม่นแลลัดความมูสานั่นป้า1ก็อันจังเฮ็ดให้พี่น้องกันผิดกันนั่นป้าหัวข้อตั้งอันปันสติลองผิดกามสุกันนั้นอ่อน20ต่อถึง35ลูกใจเกาเวถ่อมเอาปิ้งหยับปอเมาตะอย่าไปจุดเปตราอันแม่เมาปันนั่นเอามัดผูกไว้กันเนโหมใจเมาตาเสเลเอาหอยไว้กะดีคอเมาตะมืออันเมื่อกว่าเมื่อไปนั่นจึงเจอนั่นตักเอาเมื่อส่ง
มืออันเมานอนจึงดักเป้าเมาอยู่มืออันเมาตื่นมานั่นจึงดักลาดต่อกันตังเมาลองมันจ้ำปิญญับเจ้านั่นเป็นกวักไฟแหล่ตราเจ้านั่นเป็นอันแรงความโอวาตะอันจางเนปยาอเปียกนั่นเป็นเสียงตางสับเป็นปุนอันตักเป้าเมาอยู่เฮาเมื่อไรกลางหลอดตังมียิงอันให้อีกตังซุบอันมียิงโลจางชอวอนนั่นปิกซัมมันห่างลีเสกอย่าไปมีเจออันจับอันจอยมันอย่าไปให้มันไล่เอาตั้งหมักตามันกลางไล่มั้ยลองมันจำก็ปือเมหมอกยาเล่กวนใจยากกว่าพันกว่าต่อถึงฮอดทันปอมีข้าวมุนผักเหลวกล้วยมียิงอันมีโผแลจางเลียนจู่นั่นก็จางหาตีเอาอัสักอันเมียดนั่นกวนจึงยังอำให้โคนุ่งมันไม่ไฟแลตักหอบเอาไผไว้กันเนอโหอกมันไหลหือยังให้ตีนมันไม่ไฟแลตักเหยียบกว่าไปกว่ากันเนอฐานไฟไหลหือก็อันเขาจูดีเมเปิ่นนั่นเหมือนจะหนังนั่นก็อันพิษเปิงมันนั่นจางกลางหลอดตังอเปียดกลางหลอดตังอเปียดไหลคนปอไว้เจอเกิดตีผู้ลักอันต้องไม่แลลักเอาให้ไหลกินนั่นกุยกะมืออันเปิ้นตีเมียนมันนั่นจึงมันตักไหลขึ้นเตียนบันเจ็ดปุ่นมันตักไหลเอาคู่ของคู่กาอันมีกาดีเฮินมันนั่นตั้งเสียงแหล่เตียนปันก็อันพิษเปิงเมเปินนั่นจำมีหยาดก็อันเฮ็ดเจ้าหนังนั้นนั่นจางยาผิวอสักตูเจ้าเก่าเปียดมันตักไหลขามเอาตั้งอันเตออันหมัดอันเจ็บแสบหนาอีกตั้งอันเสรลูตั้งอันลีอกลีอายมันนั่นหมดหายไหลลองมันจำตั้งอันก้นใจมีเจออันยุงเมมันนั่นเปลี่ยนตั้งเจอไม่ใครจะอันเยานาแลมันมีตั้งอันอีหลูเนื้อมือวันอันปันเปียดนั่นมันฮับเอาเงินอันหยออันเสเปียดนั่นแหละปิกซัมมือปันหลักสองนำหนาเสก็มันตักเปเจอไหลยามสุกตามกะนั้นลงเจ็ดหัวคอตั้งอันปันสติลองเมยิงพิษกาเมสุกะนั้นอ่อน1 ต่อถึง27ลูกใจเก่าเวถ่อมเอาความเก่าแลเอาปิ้งหยับเก่าตั้งหลายซิมไว้ตีมาตะเป้าจอมปิ้งหยับเก่าตั้งหลายแลสักลิบอยู่ตะเป้าตลาเก่านั่นไว้เหมือนจะหนังลูกวักหมักตามานั่นตะเอามัดจับไว้กะดีนิ้วมือมาตั้งหลายเสเลเตรียมไม้ใส่ไว้กะดีอังจะล้างหูเจอมาตะลาตีหยันเลว่าเมื่อเปลี่ยนน้องยิงเก่าว่านังในเลห้องหิกปิญญาว่าก็เสมาตะปอเฮ็ดเจ้าหนังนั้นจึงเขาตักเกเสเอามาหลอดเสกันเอามือเมยิงโลเมหมอกยาอัน
จางเอาซบเอาความเคียววอนนั่นออกลองตั้งอันเก่าอยู่ในเฮือนเก่าแลรู้ด้วยออกกว่าดีแก่ไม้หูล้างหูเลี้ยงเตียนเฮือนเก่านั่นสิแลไล่หันนั่นจ้ำไล่หันก้นหนุ่มก้นกำผู้เมาอันมีหยันก้อนหนึ่งการในเขาเจออันเงืออันเงาอันไตอันไปตั้งกว่ากะดีหิมโหเจ๋งตั้งแลจอมตั้งกว่าจูกะดีเฮินมันในขิงโหคำขิงกลางคำขิงกลางคืนอันลึกแลรับสิ่งหนาหลงหลังนั่นออกมียิ่งนั่นนุงโคเมหมกยาแลลักแหลมนั่นหบทบมันออกเมหมกยานั่นมีเสียงอันใหญ่อันลงอีกตั้งใจสะโพกอันเกียนแข็งนั่นออกดินมันก็จังอยู่กันในเฮือนมันนิ่มๆลีๆมันจังมีการนอกเฮือนกำอ่อนหนึ่งกันในเส้นตั้งอันใหญ่อันกว้างนั่นกำอ่อนหนึ่งเลยล้อมด้วยกะดีจริงตั้งโหตั้งกูเส้นก้นอันมันตีเย้ามีตั้งหน้าอันหัดหานเสแลลัดดีมันว่ายึดมิกสหายะติเฮิรนเก่าขะวันมือในเก่าขะเพวัดกะที่เสร็จจะเย้าขาเย้าปืนในแลเก่าขะออกมาให้ไล่พบทบเจ้าเฮาขาเย้าเก่าขะคัดเจอหาหน้าเจ้าแลทบขาเย้าเก่าขะเอาพาสืบอันต่ำกำกันตัวเฮ็ดอีกตั้งปิกชอเมืองเอกิปตุนั่นเมสือกูตีนอนเก่าขาไว้เย้าขายาวเก่าขาเอาตั้งมูรันอัดโยตั้งกิ่งหอมมืดพากอบเก่าขาไว้ขายาวมาเสกำเพเจอกามาอยากกะให้ตัวถึงฮอดมึงเลี้ยงนั่นต้าเฮาเฮ็ดเมถงด้วยกันแลมุนเปียวต้าเฮาเจ้าเฮิรนเก่าขามีตีเฮิรนมันป้าเอาถงเงินสิแลกว่ากะตีอันไก่ปุ้นขายาวเหลือนมนมันจังจะขึ้นมากะตีเฮิรนขาออกว่าหนังไหนแลเอาตั้งความนำหนาจูเอามันแลเอาตั้งซบอันจังเคียวจังวอนนั่นเป้เหนียงมันออกหนังนั้นแลมันจังจอมหลังมันกว่ากำเหลียวเหมือนจะหนังโวจอมกว่ากะที่อันขามเอาตายนั่นออกเหมือนหนังจัดตกเข้าในตรงหิ้วตัวถึงฮอดปืนกลางจกหยิบใส่ตับมันนั่นออกเหมือนจะหนังนกเจียวเข้ากันในตรงหิ้วคันเพ่ๆเลยเอาหูลองอันกลางไว้ให้อาศักมันไหลซุ้มนั่นออกปืนในแลลูกใจเก่าตั้งหลายเขาถ่อมเอาความเก่าแลมาต้องเอาความอันออกซบเก่านั่นตะอย่าไปนบจูเกิงจูเส้นตังมันเจอนั่นอย่าไปเวะเข้าจูกันในเส้นตังอันมันกว่ามาอยู่เจอนั่นแลจอมกว่า
ลองมันจำมันเอาก้นนำหนาล่มตายเย้าเขาชื่ออันแห้งใหญ่หนาก็มันเอาตายเย้าขึ้นมันนั่นเป็นเส้นตั้งอันฮอดถึงกะดีเมืองมารณาเลยลงกว่าจูดีผุงปิกมันคนตายอยู่แก้มสุกดำกะนั้นลงเป็ดหูคอตั้งอันหยันห้องเป่ากะนั้นอ่อน1ต่อถึง35หยันอันหยันห้องเป่าอยู่อำใจฮื้อปิญญาเกี่ยวเสียงมันอยู่อำใจฮื้อมันจุกอยู่กันเนื้อจิกจอมตีอันสูงหิมตาหิมตั้งอีกตั้งกันเนื้อเส้นตั้งสายตาออกมันห้องโสห้องหลอดกะดีหิมพักดูกันเนื้อหูพักดูเวงกันเนื้อพักดูขึ้นตั้งหลายเลว่าก้นตั้งหลายเขาเวเกาห้องที่สูเลเกี่ยวเสียงเกาจูตีลูกก้นตั้งหลายออกสูเจออันเงืออันง่าเขาเวอันกันหู้แจ้งปิญญาอันพายอันเผานั่นตะสูเจออันเมือกเขาเวอันกันมีญาณอันจังไข่ใจแลผู้ไรนั่นตะอันกันถ่อมเอาตะเกาตักลัดความอันเมียดหนาแลตั้งอันว่าออกซบเก่านั้นตักเปลี่ยนความอันซื่อหลีโยหลีซบเก่าหมอกลัดสมาตราเลสีซบเก่าลีห่างเอ็ดเสร็จตุสเรกความกาอันเก่าออกซบวานั้นสื่อต่อเลอามีสพออันกดอามีสพออันพอกเปลี่ยนขึ้นนั่นลากูเจอกูเปิงนั่นเป็นอันปังหลีเลี้ยงหลีตีก็อันหู้อันแจ้งนั่นแหละเป็นอันจื้ออันเจอที่เขาเจออันไลปิญญานั่นออนกันขามเอาตั้งอันเก่าสั่งสอนปันนั่นเหลือต้อนหนาเสียเงินอีกตั้งปิญญาตั้งหู้อันแจ้งนั่นเหลือต้อนหนาเสียคำตะลองมันจำปิญญานั่นเมียดหนาสีเสียงแรงแลเครื่องเปิงกาอันลีถูกใจเกียกเจอนั่นมีตั้งอันเอาเตียกอันเนื่องอันเตื้องกันตั้งมันไหลเกาอันเป็นหยานในอยู่ด้วยกันตั้งสมาสติแลจังทบหันตั้งอันหู้อันแจ้งอีกตั้งอันแจ่มปองลักๆแหลมๆนั่นตั้งอันเก่าตั้งอันกูหีชาวราพระนั่นจำเป็นตั้งอันยินจังตู้เสรกตั้งอันมาหน้าเจ้าสูงตั้งอันจอกกาอำนับยำเปิ้นตั้งอันจอมเซนตั้งอันอำลีเจอนั่นซบอันลัดความอันกดอันงอกนั่นก็เก่าจังอะขว้างอันปันตั้งแก้มตั้งปองอีกตั้งอันเตียบตัดอันหมันเมียนนั่นมีที่เก่าเก่าเป็นญาณแลเตรียมไว้ตั้งแห้งตันคูอิงเปิงเก่าสีแลคนหอคำตั้งหลายอุปเปิงจำจ้าแลคนอาราชิตั้งหลายจีอย่างจอมหนังตราอิงเปิงเก่าสีแลลูกคนอีกตั้งมูมัดพองเมืองตั้งก้นหลงอันจีอย่างตรากามีตั้งเสียงตั้งหลงอุปเปิงแทบตัดเกาฮักเขาเจออันฮักเก่านั่นแหละเขาเจออันใกล้คาถาเอาเก่านั่นจังทบเก่าเจจิมอีกตั้งมุนสรีมิดีเก่าเจจิมอันมันเคืองตั้งปารมีอันสีโตนั่นก็
มีดีเก่าอออาเกียวอันเก่าปันนั่นหรือต้นนาเสคำอำกาอีเคนหรือนาเสคำหลอดงานออขอนพันตาอันไรก็เปินนั่นอีเคนเมียดนาเสเงินหมอออเกาจอมกว่ากันเนเส้นทางอันสีโตกันเนกลางเส้นทางอันจีอย่างตรานั่นเลยเกาให้เขาเจออันฮักเกานั้นไรมีอขวางอันไรคำอมวยแลเกาให้ตึกพันตาเขาเตรียมไว้ออกท้าวราพระพันสร้างเฮ็ดเป็นเกาเจมืออันมันเจ้าออกกว่าจูอันมันเจ้าอำไปเฮ็ดลองตั้งมันเจ้ามืออันตั้งเจอนั่นออกเกาขามพิกซิกเจมือเข่งกาละอนันตะมือโกจะหูปึ้งจูอันลินเมืองอำไปเปลี่ยนนั่นยาวเกาขามตั้งอันเกิดเล่งมาจูอันน้ำอันลึกอันลำตั้งหลายอำไปเปลี่ยนจูอันน้ำออกหูอันสัตเตรียมไว้ตั้งน้ำอำไปมีนั่นออกเกาขามตั้งอันเกิดเล่งมาจูอันลอยลงตั้งหลายอำไปเตะจูอันลอยอ่อนตั้งหลายอำไปเปลี่ยนจูอันมันเจ้าอำไปเฮ็ดลินเมืองอีกตั้งตีป่างตีเปียงตั้งหลายตั้งมูลลินอันอ่อนตั้งสุดนั่นออกเมื่ออันมันเจ้ามีเฮ็ดมีปองผ้ากลางหาวนั่นเจงเขามีอยู่ออกเมื่ออันมันเจ้าเอาหน้าผ้าสุ่มลงแขนขันเป็นอันม้วนอันตรงไว้กันเหนือนานน้ำสมุทราเหมือนเมื่ออันมันเจ้าให้ผ้าผลตีเป็นกันเหนือเมื่ออันมันเจ้าให้น้ำออกผู้ที่อันลึกอันลำเจ้านั้นมันเคืองเมื่ออันมันเจ้าจีอย่างที่อันขันอันเขียนไว้ที่น้ำสมุทราให้น้ำอำไลชมผังมันหิมนั่นหิมมันเมื่ออันมันเจ้ามัดหมายไว้ที่ป้นเงาหักตึกลินเมืองนั่นเจอเกามีอยู่ก็ดีหิมมันเจ้าเหมือนจะหนังลูกล้างอันมันเจ้าเลี้ยงอยู่นั่นแหละเป็นที่อันมันเปียวมนอยู่ตาเสอำทัดเกาสวงซื้อกะดีภายนามันเจ้าตาเสอำทัดอยู่สวงซื้อกะดีลินเมืองมันเจ้าดีอันก้นตั้งหลายอยู่นั่นสีแลเฮ็ดก็เฮ็ดเสมนเปียวเลยกันตั้งลูกก้นตั้งหลายอยู่ปืนไหนแลลูกใจเก่าตั้งหลายเขาอ่อนกันถ่อมเอาความเก่าตะเขาเจออันไปจอมเส้นตั้งเก่าเจอนั้นมีมังกลาอ่อนกันถ่อมเอาตั้งอันสั่งสอนปันนั่นแหละมีหยันตะอย่าไปจุนปีเปียดมันก็อันไปอยู่กะตีหิมพักดูเก่ากูวันแหละมุงมองอยู่หิมเสาพักดูเก่าเจอนั่นสิแลถ่อมเอาความเก่านั้นมีมังกลาก็อันทบเก่านั้นทบอาสากแลตักไลคำจีจูดีทาวระพระก็อันพิษเปิงเก่าจำยายกสักวิญญาณดูเจ้าเก่าแลเขาเจออันจังเก่าตั้งสิ่งตั้งลงนั่นหักแปงตั้งตายแก้มสุกต่ำกันนั้นลงเก่าโหคอตั้งอันหยันห้อง
เป่าตั้งอันให้หมึกห้องเป่ากันนั้นอ่อน1ต่อถึง18ญาณแต่เฮ็ดเฮินมันแลเฮ็ดสร้างเสาหลักเฮินมัน7เหลี่ยมยาวๆมันเอาเนื้อตั้งหลายมีเฮียนแลเอาน้ำสะเปียดตั้งหลายรอกันเสียวมีเฮ็ดคงตีกินมันไว้เย้ามันป่วยใจคามียิงมันตั้งหลายให้เลยห้องเสียนโซเป่ากะดีอันสูงหนาสีเปิ้นตั้งหลายกันเนคูเนวิ่งเลยว่าให้ก็อันเงืออันง่านั่นเข้ามากะดีในเสกัมก็อันมีปิญญาเว้มาแลกินข้าวมุนเก่าแลสุดกินน้ำจะเปียดอันเก่าเมพอไว้นั่นเสกัมเปตั้งอันเมือกนั่นสิแลอาศักกัดเย็นช้ำสะอยู่เสกัมกว่ามาอยู่กันเนเส้นตั้งปิญญาเสกัมว่าหนังในออก็อันสั่งสอนสุ่งมาที่ก้นอันเฮ็ดอัมป้อนหนังหืออยู่นั่นไล่ขามตั้งอันอกอายแลก็อันผุยออกเนบยาอเปียดก้นอันพวกอันให้นั่นไล่ขามตั้งอันเสซ้อมอย่าไปผุยเอาอย่าไปผุยออกเนบยาอเปียดที่ก้นอันเฮ็ดอัมป้อนหนังหือนั่นมันจักจังมือผุยออกเนบยาอเปียดที่ก้นอันมีปิญญานั่นตะมันตักหักมือโปซุงมาปันก้นอันมีปิญญานั่นจึงมันเยแค้นตักมีปิญญาแลโปสั่งสอนปันที่ก้นอันสื่อต่อนั่นจึงมันเยแค้นตักเหย่าเพตูตอนมาในตั้งอันคู่อันจางนั่นตั้งอันกูเฮถาวรพระนั้นเป็นโกจะโหปึงหยันแลตั้งอันผู้จักพระมันเจ้านั้นเป็นปิญญาลองมันจำกว่าปือเก่าแลมือวันมาจักนำมาแลขอบปีอสักมาจักเหย่าเพตูตอนมาพอมามีญาณจึงญาณตักปันอจุติมาแลพอมาเฮ็ดอัมป้อหนังหืออยู่จึงโตมาเว้จักเลยขำเปียดเมยิงอันเมือกนั่นลัดความดีและลัดความเสียงแห้งหนาและเงืองะหูกาสังลามันนั่งอยู่กะตีพักดูเฮือนแลกันเนอที่อยู่ที่นั่งที่อันสูงตั้งหลายกันเนอคูเนอเวงเสแลห้องเขาเอาเขาเจออันไต่ตั้งไปตั้งอันเป็นเขาเจอนั่นจอมตั้งกว่าซื่อลีนั่นแลว่าให้ก็อันเงืองะอันเข้ามากะดีในสิกรรมก็อันมีปิญญาเว้น้ำอันลักเอารวมเอานั่นหวานข้าวมุนอันลักรวมกินเด็ดนั่นก็หวานหลีมันหลีหวานในก็อันหู้รออันก้นป่าหิวตั้งหลายมีอยู่กะดีนั่นอีกตั้งลองอันแขกมียิงเจอนั่นมีอยู่กะดีในที่อันลึกอันลำเมืองมรณะนั้นยามสุขต่ำกันนั้นลง10หูคอความสุขต่ำโซโลมอนกันนั้นอ่อน1ต่อถึง32ความสุขต่ำอันโซโลมอนว่าจำลูกใจอันมีญาณนั่นปันตั้งจมเสือตีโปมันเลยลูกใจอันมึกนั่นปันตั้งไม่เจอขี่เจอตีเมมันพันดาของโคอันอัมตรานั่น
อัมมีอโยปารมีตั้งอันหมดจังจำจังเกเสนุกเอาหลอดเสกันนะตั้งตายออทาวราพระอัมปันอคว้างให้ก็อันสือโตนั่นไลอึบไลยากมันเจ้าตักยาเป็ดอัลลูตั้งอันก็อันอัมตรามีอัลลูไขไลนาลงหลังนั่นออกก็อันเอาตั้งมืออันขั้นนั่นอื่นเฮ็ดนั่นฮอดถึงตั้งอันยักอันผ่านออกก็อันเอาดังมือวิริยะใกล้เฮ็ดนั่นจำฮอดถึงตั้งอันมักมีนั่นออกก็อันเก็บเอาซิมเอาให้ขิงมืออันปัดเขานั่นจำเป็นลูกใจอันมีหยันแลก็อันนอนในขิงมืออันปัดเขานั่นจำเป็นลูกใจอันให้อกให้อายออกมิงกลาตุขอดกันเนือก็อันตรานั่นแหละซบก็อันอัมตรานนั่นจำอเปียดตั้งอันนิกจักยันเซห่มสุ่มไว้ออกตั้งอันคุกจะไล่ใครจะทบก็อันตรานนั่นจางปันตั้งหลีเลยจือเสียงก้อนอันอัมตรานั่นจำดูเน่าลู่เหลียวกว่าออก็อันโหใจลักเหลี่ยมนั่นขามเอาปิญญาตราเลยก็อันมึกแลซุบนำความนำนั่นจำฮอดถึงตั้งอันซุ่มจอมออกก็อันกว่ามาในเส้นตั้งอันเจจุมนั่นกว่ามาลงลีลอดลีเลยก็อันจอมเส้นตั้งอันกดอันจำสะพอมันตักถังสาออก็อันเพียบตายุบตาเนนั่นให้เจ็บใจเลยก็อันมึกเลยซบนำความนำนั่นจำพอถึงตั้งอันซุ่มอันจอมออกซบก็อันสีต่อนั่นเป็นน้ำออกหูอาสากเลยซบก็อันอัมตราจำอเปียดตั้งหลายนิกจักยันเซห่มสมไว้ออกเจออันยินจังอันจังตึกโยงตั้งอันผิดกันเลยเจออันยินหักจำจังห่มสมอเปียดตั้งหลายตั้งสิ่งตั้งลงออกกันเนอซบก็อันมีหยันนั่นไล่ทุบปิญญาเลยปุนหลังก็นั่นอันมีหยันนั่นจำเป็นค่อนไหวออกเขาเจออันมีหยันนั่นเอาลองตั้งอันไล่หูไล่ยินนั่นซิมแปลงไว้เลยซบเขาเจออันมึกจำกันตั้งอันซุ่มอันจอมออกเจจิมก็อันมักมีนั่นเป็นเวงอันมันเขิงดีมันแหละตักอยากตั้งผ่านเขาเจออันอยากอันผ่านนั่นเป็นตั้งอันซุ่มอันจอมที่เขาออกตั้งเฮ็ดตั้งสร้างก็อันซื้อต่อนั่นจับเสียงเงินตั้งอาศักเลอัจยูจีปัวก็อันอัมตรานั่นจับเสียงเงินตั้งอเปียดออกก็อันไปจอมตั้งอันสั่งสอนตั้งอันสั่งปันสอนปันนั่นจอมเส้นตั้งอาศักเลก็อันเถียงเปียดตั้งอันสั่งสอนสุงมานั่นเปิงตั้งกว่าออกก็อันห่มสะพอไว้ตั้งพิษนั่นมีสีซบมูสาแลก็อันลัดให้สรีเปิ้นลูกกว่านั้นมีสะพออันเมือกออกมาตั้งอันซบ
นำความนำนั่นกลางหลอดเปียดเลยก็อันคิกไว้ซบตัวเจ้าเก่านั่นจำเป็นก็อันมีญาณออกลิ้นก็อันสีต่อนั่นเหมือนจะนังเงินเจ็ดเงินหลีเลยหูใจก็อันให้อันหยุดนั่นยังนั่นจำทึกกาดีโหสีซบเขาเจออันสีต่อนั่นเล่งลูก้นนำนาเล่เขาเจออันเมือกจำไล่ข้ามไล่ตายก็เพื่อมีหยันนั่นตั้งลีมังกลาทาราพระนั่นให้มีจิตจิมแลมันจะเอาตั้งอันไม่ใจขี้ใจล้อเล่ลุยกันตั้งมันก็อันเมือกนั่นมวนเปียวอยู่กันในตั้งอันเฮ็ดเปียดเลยปิญญาจับเสียงกันตั้งก็อันมีหยันนั่นตั้งอันกูเห็นนั่นถ้าขอถึงกันเนื้อก็อันตรานั่นเลยตั้งอันก็อันสีต่อนั่นตกอ่างใครนั่นจำมันเจ้าปันในมืออันล้มผิวหงยังตึกปัดโทอยู่นั่นจึงก้อนอัมตรานั่นหายไหลกว่าเลยก็อันสีดอนั่นจำเป็นเงาหักตึกอันมันเกียนเนียนนานั่นเจอหนังอันน้ำมุกส้มน้ำมุกส้มเป็นตีเขียวกวนไฟเปลี่ยนตีหมักดานั่นก็อันขั้นอันขั้นอันเอื่นนั่นเปลี่ยนที่เขาเจออันเจอสวยมันนั่นเจอสวยมันนั่นตั้งอันโกเฮทาราพระนั่นให้จูสักยาวยืนแลขอบปีก็อัมตรานั่นจำปอดตั้งอันก็อันซีโตมองทานั่นเป็นลองตั้งอันหลีจมซื้อเลยตั้งอันก็อันให้อันหยุดมองทนั่นจำดักลู่ดักเหลียวเส้นตั้งทาราพระนั่นเส้นตั้งทาราพระอันมันเข่งที่ก็อันซีโตนั่นแหละเขาเจออันเฮ็ดอันอัมตรานั่นตักเลยหอดถึงตั้งอันรู้แล้วกว่าก็อันซีโตนั่นไรค่ายสีอยู่ที่เศร้าเขาสีตาสีทัดแหละเขาเจออัมตรานั่นไรคำไรตกตีตกเหรียญที่ตกเหรียญกันในเมืองเจ้าศพก็อันซีโตนั่นออกมาความหยันแด่ลิ้นอันโกดอันงอนั่นลิ้นอันโกดอันงอนั่นจำตั้งเลยคำตั้งอันเดียบเป็ดสีศพก็อันซีโตนั่นจังหูจังมืดจังหลายลีถูกใจเกียกเจอนั่นแหละศพก็อัมตรานั่นจำลัดความอันโกดอันงอยามสุกต่ำคะแนนลง11คะแนนอ่อน1ต่อถึง31ย้อยตั้งอันอัมมันอัมแมนนั่นเป็นที่ทาราพระลีหังเอ็ดเสร็จแลลูกคันมันแมนนั่นเป็นที่อันมันเจ้าถูกใจเจียกใจมืออันมาหน้าปกเปลี่ยนนั่นจึงเปลี่ยนตั้งอันลีอกลีอายแลตีเขาจื้ออันใจชาแดมนั่นจำเป็นหยาน
สะโพตั้งอันเจจุมอันมีที่เขาเจออันซีตอนั่นเป็นอันเนตั้งเขาแลสะโพตั้งอันกุดอันงออันมีที่เขาเจอนั่นอันเป็ดเหรียญนั่นจำเป็นตั้งลูกตั้งเหลียวออกเจจิมของโคนั่นอำปันอัจโยในมือวันอันโตซะตั้งใหม่ไข่จะออกนั่นปารมีตั้งอันซีโตนั่นจำเกเสนุกเอาเสกันเนตั้งตายออกปารมีตั้งอันซีโตอันมีที่เขาเจออันเจจุมนั่นเฮาเซนตั้งเขาซื้อลีแลก็อันอัมตรานั่นจำตั้งเลยคำตั้งอันซุ้มอันจอมก็ปือลองตั้งอันอัมตราตูเจ้าเก่านั่นออกปารมีตั้งอันซีโตอันมีที่เขาเจออันซีลีโยลีนั่นเกเสนุกเอาเขาแลเขาเจออันเป็ดเหรียญนั่นจำถูกแค้นเมียนก็เปิดตั้งอันเขาตุกอังไข่ไหลนั่นออกมืออันก็อันให้อันหยุดตายนั่นจึงตั้งอันมันมุงถามองทานนั่นตักลู่เหลียวตักเหลียวแลตั้งอันก็อันอัมตราตกอังไข่ไหลนั่นก็ลู่เหลียวออกก็อันซีต่อนั่นหลอดออกเสกันเนตุกข้าแลตกฮอดกันเนก็อันอัมตรานั่นออกกุนอาธรรมานั่นเอาดังศพมันแหลย่าเพียวกุนเฮินจำกันตั้งมันแหลก็อันซีต่อนั่นไล่หลอดออกก็เพื่อตั้งอันหู้แจงนั่นออกมืออันก็อันตราไล่หลีไล่เปลี่ยนนั่นอันกันจมเสือตั้งเวงแหลมืออันก็อันอัมตราซุ่มจอมนั่นจำมีคนตั้งจมเสืออันหุ่นอันหือออกก็ปือก็อันตรานั่นปันตั้งหลีแลเวงตีอยู่มันหอดถึงตั้งอันยุบยองออกก็ปือซบก็อันอัมตรานั่นแลหอดถึงตั้งอันเกินยะเปียดออกก็อันเฮ็ดอัมป้อนังเฮตีโกนเฮินจำกันตั้งมันนั้นเป็นก็อันอัมมีปัญญาแลก็อันมีญาณนั่นจำอยู่เด็ดๆออกก็อันจังเสแลลาดความนำหนานั่นผุยออกเนบยาวลองตั้งอันลีสืบลีเมียบไว้นั่นแหละก็อันเป้าเสียจานั่นจำเทมไว้อำไว้อำไว้ออกก็อำมีญาณอันจังปันตั้งแก้มตั้งปองไหลนั่นจึงกวนวานกวนเมืองตั้งหลายซุ่มจอมแหลกก็มีเขาเจออันปันตั้งแก้มตั้งปองนั่นจึงกังหลอดดังเพออกมืออันอามาขำเอาอามุก็อันอัมตรานั่นจึงมันตักไหลขำแหลก็อันอัมตบมือลุยกันตั้งก็อันให้หมึกนั่นจำอามีตีลีไม่เจอขี้เจอมียิ่งอันลีถูกเจอเกียกเจอนั่นไล่มุนเสยแลกุ้นใจอันแห้งยาวหนานั่นไล่จีจิมออกก็อันอีลูหักแปงนั่นเฮ็ดกีจูดีตูเจ้าเก่าแลก็อันหาวแก้มหนานั่นจำย่ายุกตูเจ้าเก่าออกก็อันอัมตรานั่นไล่อายุอันเปียดอันเลียนแลก็อันหวานเจอหวานพันตราตั้งอันสีดอนั่นจำดักเลยขามอายุอันมันอันเขิงออกเจ้าหนึ่งอันตราตั้งอันสีดอจับเสียงกันตั้งอันอสากลิบนั่นก็อันจอมหาตู้เสือกนั่นจอมหาตั้งตายออกเขาเจออันสะโพกดงอนั่นเป็นที่อันถาวราพระลีหังเอ็ดเสร็จแลเขาเจออันซื้อลีโยลีกันเนเส้นตั้งอันเขากว่านั่นจำเป็นที่อันมันเจ้าถูกเจอเกียกเจอออปิกซ้ำตบมือกันเย้าเสก็อันให้อันยุกนั่นอำไลกังหลอดตั้งอเปียดแลเจ้าคืออันซื้อต่อนั่นจำตักไหลหลอดออกมียิ่งอันหังลีพังลีแลผัดยันกันตั้งสมาสติ
เลอยู่นั่นเหมือนจะหนังเครื่องค้ำอันห้อยเสาไว้ก็ดีไผ่จุนคู่หลังหมูนั่นตั้งอันก็อันซีโตตกอังไคไลนั่นเป็นอันเมียดลีเลตั้งอันก็อันอัมตรามุงทามองทานั่นจำจังเสียงกันตั้งโดซะตั้งไม่เจอตั้งอันเพจจอนยืนเมียงนั่นให้ควงคู่จังเหยื่อเพศนำหนามีมาแลตั้งอันจู้ซิมไว้อำถูกอำตานนั่นเฮ็ดให้ฮอดถึงตั้งอันอยากอันผ่านก็อันมีเจตนาเพจอนยืนเมียงนั่นเพจอนยืนเมียงนั่นตักเหลืองเจอมักมีหลีเป็นแลก็อันเอาน้ำฮดที่เปิ้นนั่นดูเจ้าเก่าตักเลยขามตั้งอันเอาน้ำฮดก็อันซิมแป้งเข้าเบิกไว้บนตูเจ้าเก่านั่นตักเลยขามตั้งอันก็ดังหลายเซ่ซ้อมแหล่ก็อันเอาออกขายปันเปิ้นนั่นจ้ำไล่ตื้อสระผูตั้งลีมังกละกันเนอโหมันก็อันคัดเจอหาลองตั้งอันลีอันงามนั่นไล่ขามตีจูเลก็อันจำหาให้เลยย่าอัจโยเปิ้นนั่นตั้งตะขอดถึงตั้งอันอัจโยตัวเจ้าเก่าลูกก็อันยิงปึงจี้จิมตัวเจ้าเก่านั่นตกซุ่มตักซุ่มจอมแลก็อันสีดอนั่นจำตักเทียวลีตั้งลีเหมือนจะหนังเมาไม่ก็อันย่ายกเคินเยดูเจ้าเก่านั่นไล่ขามเอาอมวยลมกุยแลก็อันเมือกนั่นก็จักไล่ขามเฮ็ดกะดีก็อันโคเจอลักแหลมนั่นหมากอันก็อันซีโตหมากนั่นเป็นหมากโดนอสากแลก็อันไล่เจอวิ่งเห็นเปิ้นนั่นเป็นก็อันมีหยานด้วยรู้ตอกาก็อันซีโตนั่นยังไล่ขามตามอเปียดกันเนอลินเมืองในจึงก็อันอัมตราอีกตั้งก็อันอเปียดทางซ้ายอยู่นั่นจักมีดีลัดจึงหนังหือยามสุกตามกันนานลง12กันนานอ่อน1ต่อถึง28ก็อันฮักตั้งอันสั่งสอนปันนั่นเปลี่ยนก็อันฮักตั้งอันหู้อันแจงนั่นแหละก็อันจังตั้งอันทรงมาปันนั่นเปลี่ยนก็อันมีสะพอเจริญสารก็อันมีก็อันลีอันงามนั่นไลนาไลตาตีทาวราพลาแลก็อันแกมปองตั้งแกมตั้งปองอันลีนั่นจ้ำตักเลยคำตั้งอันมันเจ้าจีอย่างเปียดก้นตักอ่ำฮอดถึงตั้งอันมันเขิงก็เปิดตู้เสรึกนั่นแหละงอหักก็อันสีดอนนั่นจ้ำยังอ่ำไข่ตีแลตักเลยเตอยู่ตาเสีมียิ่งอันมีศีละนั่นเป็นปันคุมเป็นกันปันคุมจะสารผูดีโผมันเล็กมันแหลเมยิ่งอันจังให้ของโคหายนั่นจ้ำเป็นเจ้าหนึ่งตั้งอันพังอุดีลุกโผมันนั่นตั้งแก้มตั้งปองเขาเจออันซีโตนั่นซีลีโยลีแลตั้งแก้มตั้งปองเขาเจออันอัมตรานั่นจ้ำเปลี่ยนมูสาความเขาเจออันอัมตรานั่นไปหลอมไปด้วยอยู่ให้ไล่ถอกเลือดเปื้อนเป็ดแหลซบเขาเจออันซีโตนั่นจ้ำจังเกเสนุกเอาเปื้อนเขาเจออันอัมตรานั่นล่มปังกว่าแลอัมมีเย้าเฮือนเขาเจออันซีโตนั่นจ้ำมีจังอันเดอยู่กวนตักเลยคำตั้งอันยองยอจอมการหนังอันมีปิญญาหยันนั่นแลก็อันสะพอกดงอนนั่นจ้ำตักเลยคำตั้งอันเฮ็ดอัมโปหนังหือก็อันยังอัมมีกาสังแล
มีกวนเจอกวนสอยนั่นยีแคนลีนาเสก็อันยังมีตั้งกินตั้งครบและอุบอัดอยู่นั่นก็อันสื่อต่อนั่นจางว่นเจอบุญเตริกสันดูเจ้าเก่าและตั้งเฮ็ดกรุณาก็อันตรานั้นจำเป็นอันเฮาแก้มหน้าลงหลังก็อันเฮ็ดให้เฮ็ดนานั้นจักมีตั้งกินตั้งครบเรื่องหน้าแลก็อันจอมหลังเขาเจออันหลายปองลองกาสังนั้นจำมีปัญญาลาก็อันตรานั้นมีอโลไขไลตรงเหี้ยวตรงเคิมอันก้นให้ก้นมือเขาสูงนั่นแหละหักก็อันสื่อดอนั่นจำจางหมักนำก็อันซบป่นหรือนั่นเป็นตรงเหี้ยวตรงเคิมปนก็อันให้หมึกนั่นแหละก็อันสื่อดอนั่นจำกลางหลอดเสียมุตั้งอันหยาบอันผืดนั่นก้นตักอิ่มเตรียมไว้ตั้งอันดีอันงามก็เปิ่มหมักอันหมักที่ซบมันนั่นแหละอาจิวตั้งอันมือก้นเฮ็ดนั่นก็เลยขึ้นมาจูกะดีมันเส้นตั้งก็อันหมึกจอมนั่นเหมือนหนังอันเป็นอันมันเมียนปุ่นมันเสก็อันหมดหอมเอาความอันปันตั้งแก้มตั้งปองนั่นจำเป็นก็อันมีหยานโตซาตั้งไม่เจอตั้งไม่โตซาตั้งเจอไม่ใครจะก็อันเมือกนั่นเฮ็ดให้เปิ้นผู้กำเหลียวแลก็อันมีปัญญาสตินั่นจำจังโหมงำลองตั้งอันลีอกลีอายนั่นก็อันดัดความอันจืออันเจอนั่นเนเปียตราตั้งอันสื่อโดแลก็อันคำสักเสอันจือเจอนั่นจำเนเปียตรามูสาก้นอันไว้สติแลลัดความนั่นเหมือนจะหนังเอาหลับเอาเลี้ยวแดงเสือนั่นแหละลิ้นเขาจืออันมีปิญญานั่นจำเฮ็ดให้ปุ่นสักเฮ็ดให้เปิ้นศักษาสีซบเสร็จจะจึงเตยูตาเสทัดเลลิ้นมูสาจำเตยูจูเพียบตาหนึ่งกวยเฉพาะอันจังเปียดจังเหรียญนั่นมีอยู่กันเน่าเจอเขาเจออันแก้มปองตั้งอันลีนั่นแหละที่เขาเจออันปันตั้งแก้มตั้งปองให้ตั้งอันพิษกันถัดเย็นกันจ้ำมีลองอันลีจมลีซื้อที่ก็อันตรานั่นมังกลาไรฮอดถึงไรไรฮอดไรฮอดไรถึงแลก็อันตรานั้นจำจักเลยเตรียมไว้ตั้งมังกลาสีซบอันทรงตื้อมูสานั่นเป็นที่อันทาวราพระลีหังเอ็ดเสร็จแลเขาเจออันไปจอมเสร็จจากตรานั้นจำเป็นที่อันมั่นเจ้าถูกเจอเกียกเจอก็อันมีปัญญาสตินั่นซึ่งแมบไว้ลองตั้งอันดูเจ้าเก่าหู้นั่นแหละหูใจก็อันเมือกนั่นจำผุยออกเนปยาสะโพอันเมือกมันนั่นมือก็อันมีวิริยะใกล้คักนั่นไลอุปเปิงแลก็อันข้านอันเอินนั่นจำไลเป็นคาโหเจออันเตนิมนั่นเฮ็ดให้ก้นหิวจอบแหลความอันดีอันงามนั่นเฮ็ดให้ก้นจมซื้อก็อันซื้อต่อนั่นเนปยาเส้นทางดีก็ดีเซมันแหลเส้นทางอันก็อันตรานั้นจำจังเป็ดจังเหรียญเปิ้นก็อันข้านอันเอินนั่นไลเอาโตอันมันที่นั่น
ที่ไรนั่นปิงกินห้างกินแลควางโคอันถึกกาถึกขันตีก้นจำเป็นก็อันมีวิริยะใกล้คักนั่นออกกันเอาเส้นตังตราอันสีโตนั่นอาศักกัดเย็นช้ำสาเลกันเอาคอยตังมันนั่นมีเพตังตายจำสุกตามกันนั้นลง13กันนั้นอ่อน1ต่อถึง25ลูกใจอันมีหยันนั่นจางถ่อมเอาอันโปมันสั่งสอนปันนั่นแลลูกใจอันเฮ็ดโปหนังคืออยู่นั่นจำจางถ่อมเอาตั้งอันทรงมานั่นก้นเลยกินหมากอันดีดีสีซบมันนั่นแลหูใจก็อันจางเป็ดจางเหรียญนั่นจำดักเลยกินหมักเป็ดอันเซ่ซ้อมนั่นออกก็อันทิ้งศพมันอยู่นั่นไปอาศักมันอยู่แลก็อันลาดความทำแกมนั่นพอถึงตั้งลู่ตั้งเหลวออกหูใจก็อันข้านอันเอินนั่นตกอังไข่ไลเซก็จังไลหูใจก็อันมีวิริยะใกล้คักนั่นจำอลูซานตามันตักเตรียมโทนออกก็อันซื้อดอนั่นจังความงูสาเลก็อันตรานั่นจำเป็นที่อันลีหังเอ็ดเสร็จเลให้เปิ้นอกอายออกตราตั้งอันซื้อดอนั่นไปก็อันจอมเส้นตั้งซื้อโยนั่นแหละตราตุสเล็กจำเอาก็อันมีเปียกนั่นล่มออกก็อันเฮ็ดหนังหังมักมีนั่นเป็นก็อันอยากผ่านเป็นก็อันอยากผ่านและก็อันเฮ็ดหนังหังอยากผ่านนั่นเป็นก็อันมักมีหน้าลงหลังออกจีจิมมันจังเป็นตั้งอันถูกเอาสักก็อันมักมีนั่นแหละก็อันอยากอันผ่านจำยังไรยินความอันลีโกลีเหอันแรงก็อันซื้อต่อนั่นคือแรงลีนาแลกอกไฟก็อันตรานั้นจำตักเลยขับตั้งอันหมอดแปดออกจังเป็นตั้งอันพิษกันก็ปือมาหน้าแลก็อันจอมจุงเอาความอันปันสตินั่นมีปัญญาออกเงินอันเฮ็ดโจเจเมามังแลไหลมานั่นจังสุดจังยอมกว่าแลเงินอันคัดเจอเก็บหอมตอมไว้นั่นจำจังให้เหยี่ยวเพตูตวนมาออกตั้งอันมุงทามองทาแลเป็นอันเทิงอันนั้นนั่นจังให้โอเจอไม่ห้อนแหล่อันลูอันเต็มทนนั่นจำเป็นตนอาศักอก็อันเฮ็ดโปหนังคือดีนกปัดเจ้าอยู่นั่นตักให้ตั้งลูกตั้งเหลียวหอดมากันเหนือมันแหล่ก็อันกูยำปิญญาตราเจ้าอยู่นั่นจำตักไหลกัดเย็นช้ำสาอตราก็อันมีหยานนั่นเป็นน้ำออกหูอาศักอันเวเปิงเสตรงเหี้ยวตรงคืมตั้งตายออกหยานอันลีนั่นจังให้ไหลมาจังให้ไหลนาไหลตาแลเส้นต่างก็อันจังเป็ดจังเหรียญนั่นจำเป็นอันหยาบอันผืดออกเขาชื่ออันมีสมาสติตั้งเสียงตั้งลงนั่นจังเอาตั้งอันหู้อันแจงเฮ็ดแลก็อันหมึกจำจังให้ตั้งอันตูเจ้าเก่าหมึกนั่นทางซาออกกุนใจกุนสวยอันตรานั่นจังล่มตกหอดกันในลองตั้งอันดีงามนั่นแลสันตมันอันมีสัจจานั่นจำเป็นลองตั้งอันอยู่ลีกินหวานออกก็อันเทงเป็ดตั้งอันสั่งสอนปันนั่นตักหอดถึงตั้งอันอยากอันผ่านอีกตั้งอัน
ลีอกลีอายแลก็อันถ่อมเอาความอันสูงมาปันนั้นจำดักไลมูลสรีออตั้งอันลูจันตะดิมโทนนั่นเป็นอันหวานอันมันดีโหเจอแลตั้งอันวีเป็ดตู้เสือกนั้นจำเป็นรองอันก้นเมือกตั้งหลายลีห่างเอ็ดเศษออก็อันกว่ามาเลยกันตั้งเขาเจออันมีหยานนั่นจางมีหยานแลก็อันเฮ็ดเซลุยกันตั้งเขาเจออันเมือกนั่นฮอดถึงทุกข้าออกเพจังลึบจอมลำจอมเขาเจออันมีอเปียดนั่นแหละเขาเจออันสีต่อนั่นจำดักไลคำอัจโยอันลีออก็อันลีอันงามนั่นจางไว้กึดอมวยของโคปุนลุกมันลัดลุกมันหลานมันแหละจีจิมก็อันมีอเปียดนั่นจำเป็นตั้งอันซิมไว้ปุนเขาเจออันสีต่อออไฮนาก็อันอยากพันนั่นจังปันตั้งกินตั้งคบเหลืองนำแลก็อันอัมตรานั่นปัดเพียวเปียดออกก็อันอ่ำซุงอ่ำตื้อค่อนไว้นั่นเป็นก็อันจังเป็นก้อนจังลูกใจมันแหละก็อันหักลูกใจมันจำจังคัดเจอสั่งสอนซุงมาปันออกก็อันซื้อดอกนั่นมีอขว้างอันไล่กินอิ่มกินเตรียมเลยต้องก็อันอ่ำตรานั้นจำดักเลยคำตั้งอันอึบยักแก้มสุกตามคะแนนลง14คะแนนอ่อน1ต่อถึง35มีหญิงอันมีหยานนั่นจางเฮ็ดเฮินมันแหละมีหญิงอันมึกจำจังมีหญิงอันมึกจำจังเอาตั้งมือมันเกินย่าเป็ดก็อันจอมเสียนตั้งอันสิริโยลีนั่นจางโกเฮถาวราพระเลก็อันจอมเสียนตั้งอันกดอันงอนั่นจำจางเฮ็ดอันป้อนหนังหือตีมันเจ้าออกคอความก็อันมึกนั่นเป็นค่อนไว้กะดีหนังมันแหล่สีซุบเขาเจออันมีหยานนั่นจำจางไปเกเสนกเอาเขาอยู่ออกเสื่องอันมีวูซึ่งอันมีวูปอนั่นเป็นอันเป่าลับแลแห้งวูงานตัวหนึ่งจำเป็นจีบัวนำหนาออกก็อันขามสักเสียอันมีเสจจานั่นจังลัดมูสาแลก็อันขามสักเสอันยาเสจจานั่นจำจังลัดมูสาออกก็อันเฮ็ดป้อนหนังหือนั่นหาหยานเสก็จังทบจังไลก็อันมีหยานจำไลดังอันหู้อันแจงง่ายออกเวเป็ดเสก็อันหมึกนั่นตะลองมันจำเมื่อจักทบหันตั้งอันหู้อันแจงดีซบมันนั่นหยานก็อันมีปิญญาสตินั่นเปลี่ยนตั้งอันหู้เส้นตั้งอันมันกว่าอยู่นั่นแหล่ตั้งอันหมึกเขาเจออันหมึกนั่นจำเป็นปริเยอก็อันหมึกนั่นเฮ็ดปอหนังหือตีตั้งอันเพตุสระนั่นแหละที่เขาเจออันสิริโยลีนั่นจำมีตั้งอันมันเจ้าหับตุงเอาโหเจอเผามันคู่แจงทุกข้าดูเจ้าเก่าอยู่แลเปิ้นต่างก็จังเข้าบ้านในดังอันมันจมซื้อนั่นคืนก็อันตรานั่นจังร่วมปังกว่าแลซุ่มเถงก็อันสื่อต่อนั่นจำจังกีลีตังลีอยู่มีเส้นตังอันโกนทางเป็นอันมันแม่นจือเจอแลที่สุดมันเป็นเส้นตังจับแสงเงินตั้งตาย
จื้อนั่นอ้อดอกกามืออันกวนยังตึกโคอยู่นั่นมีโหเจออันเจ็บอยู่แลที่สุดตั้งอันโคสว่างซื้อนั่นจางเปลี่ยนตั้งอันไม่เจอขี่เจอออกก็อันโหเจอพอกเปลี่ยนขึ้นนั่นตักอิ่มเตรียมไว้ดังเส้นตั้งอันตั้งมันตั้งหลายแหล่ก็อันลีอันงามนั่นตักไหลสู้หลักมันออกก็อันเงืออันงามนั่นจังหยุ่มความกะอันปืนลัดนั่นแหละก็อันมีปัญญาสตินั่นจำจังรู้ด้วยเส้นตั้งอันมันกว่านั่นจีจอดออกก็อันมีปัญญานั่นจังโกเฮเลเปเปตุเสรกออกก็อันเมือกนั่นจำมานะอย่าเลอันมีสติก็อันเจอปอดเจอลอดนั่นจังเฮ็ดตั้งอันเมือกหนาแลก็อันแก้มปองตั้งแก้มตั้งปองอันอำลีนั่นจำจักเลยขำตั้งอันเปิ้นจังออกก็อันเงืออันง่านั่นจังเลยขำอำมวยตั้งอันเมือกแลก็อันมีปัญญาสตินั่นจำจังเลยตื้อสระผูตั้งอันคู่แจงออกเขาชื่ออันให้เมือกนั่นเลยคุบหมบกลมโหกะดีภายหน้าเขาชื่ออันลีอันงามแลเขาชื่ออันอัมตรานั่นเลยคุบหมบกลมโหกะดีผู้พักดูเฮิรนเขาชื่ออันสีโตนั่นออกก็อันอยากอันผ่านนั่นเลยขามตั้งอันก้นเฮิรนจำกันจุนเป็ดแลเขาชื่ออันจังมักจังมีนั่นจำมีไตโกนำหนาออก็อันเฮ็ดอัมโปหนังหือดีก้นเฮิรนจำกันตั้งมันนั่นมีอเปียดแลก็อันเอลูก็อันอยากผ่านนั่นจำมีมังกลาออเขาชื่ออันแจ่มปองลองด้านอำลีอำงามนั่นพิษเปิงอำเจอหือไว้กากรุณาอีกตั้งเสร็จจะดักมีที่เขาชื่ออันแจ่มปองเฮ็ดเกจูนั่นออในตั้งอันคัดเจอแลสร้างเฮ็ดกูเจอกูเปิงนั่นมีอโยแลตั้งอันซบนำความนำนั้นจำเป็นตั้งอยากตั้งผ่านกวยออจีจิมอกจากเขาชื่ออันมีญาณนั่นเป็นสรุปถูกเขาแลตั้งเมือกเขาชื่ออันเมือกนั่นเป็นอันเมือกล่อนกวยออก็อันขามสักเสอันหมานอันเมียนนั่นจังเกเสเอาอสักเปืนหลอดแลก็อันถวยเจอออกมูสานั่นจังให้ตั้งอันเป็ดอันเลียนเปลี่ยนมาออกกันเนอตั้งอันกูเฮถาวราพระนั่นจังมีอขว้างตั้งอันอิงปึงอันแห้งหนาแลลูกใจมันเจ้าตั้งหลายตักเลยดีอันสอนปึงออกตั้งอันกูเฮถาวราพระนั่นเป็นน้ำออกหูอสักอันเวเปิงเสดงเหี้ยวดงคืมตั้งตายออกกุนเมืองนำนานั่นเป็นมุนพุงคนหอคำแหล่ในดังอันกุนเมืองเกมังนั่นจำเป็นอจุเกมังปุ่นคนออกก็อันเจอเหยยาวนั่นปิญญาเหยแลก็อันเจอปอดเจอลอดนั่นจำยุกยองตั้งอันมึกไว้ดีสูงออกโหเจออันเตนิมลีนั่นเป็นรองอันอยู่ลีตูกายะแลสะโพอันสีเกเฮตานั่นจำเป็นรองอันลุบพังอูออก็อันนิกจักยันเซคนอยากคนผ่านนั่นเป็นตั้งอันเสดซ้อมพระอันผ่านจังเฮ็ดเป็นนั่นแหละก็อันจังเอลูคนอันจุดอันลุดนั่นจำเป็นก็อันโรเซโกยำพระเป็นเจ้าออกก็อันอัมตรานั่นไล่ขามตั้งอันเอาลมเปียดในมืออันมันยังตึกเฮ็ดอันอัมตรานั่นอยู่แลก็อันซีโตนั่นจำมีที่อันมงทาในมืออันมันตายนั่นออกปิญญาจังจิ้งว่าอยู่กันในหัวใจก็อันมีหยานนั่นแหละลองตั้งอันมีอยู่กันใน
เขาเจออันเมือกนั่นจำจังโปจังออกอ๋อก็อันซีโตตั้งอันซีโตจังยุกยองกวนวันกวนเมืองดังหลายแลอเป็ดตุเสรกจำจังเอากวนวันกวนเมืองดังหลายชาตกตีเตียมอ๋อเกจูคุณหอคำจังมีกันเนือขาอันมีหยานนั่นแหละตั้งไม่ตั้งใจไม่ใครจะมันจำจังมีมันเจ้าจังมีกันเนือเขาจังมีกันเนือขาอันจังเฮ็ดให้อกให้อายนั่นอ๋อยามสุกต่ำกันนั้นดง15กันนั้นอ่อน1ต่อถึง33ความอันลีอันหวานนั่นเพโตซะแลความอันขมอันคันนั้นจำตึกโยงดังอันเจอลำใส่กำออลิ้นก็อันมีหยันนั่นให้ดังอันหู้แจ้งสีฉาลีงามแลซุบเขาเจออันหมึกนั่นจำเอาดังอันหมึกซ่อนหล่ออหมักตาทาวราพระมีอยู่กะดีมีอยู่กูดีกูเลียนแลรู้ด้วยอันลีอันจะอยู่อ้อลิ้นอันลีอันหวานนั่นเปลี่ยนตนอสากแลลิ้นอันห้าวอันจามนั่นให้เจ็บเจออ้อก็อันหมึกนั่นเฮ็ดอำป้อหนังหือดีตั้งอันปอมันสั่งสอนปันนั่นแลก็อันถ่อมเอาความตั้งอันสุ่งมานปันนั่นจำเตรียมไว้ตั้งสติออกกันเนเฮือนก็อันสื่อต่อนั่นมีเจจิมนำหนาแลกันเนตั้งอันเปลี่ยนตื่นเปลี่ยนฮอนก็อันอำตรานั่นจำมีตั้งอันยายุกนำหนาออกสีศพก็อันมีหยานนั่นเพจวนตั้งหูตั้งหันแลหูใจก็อันเมิกจำอำเป็นเจ้าหนังนั้นยิดก็อันอำตราปุกจอนั่นเป็นที่อันทาราพระลีห่างเอ็ดเสียดแลพัฒนาก็อันโหใจซื่อลีโยลีสู้ตองนั่นเป็นที่อันถูกใจเกียกใจมันเจ้าออเสียนตังก็อันอำตรานั่นเป็นที่อันทาราพระลีห่างเอ็ดเสียดแลก็อันจอมเสียนตังตราอันสีต่อนั่นจำมันเจ้าหักแปลงออกตั้งอันสั่งสอนปันอันหยาบผืดหนานั่นมีไว้ปุนก็อันเปิงตั้งพิษตั้งกว่านั่นแหละก็อันยินจังตั้งอันสุงมันนั่นจำตักตายออกเมืองมรณะอีกตั้งเมืองดังลู่ดังเหลียวนั่นทางซ้ายอยู่กาดีภายหน้าทาราพระแลโหใจลุกก้นตั้งหลายยีแค้นทางซ้ายอยู่อามันคานเปลี่ยนออก็อันเฮ็ดอำป้อนหนังหือนั่นอำฮักก็อันเนปยาอเปียดนั่นแลอำสุดจับสุดจูดีก็อันมีหยานนั่นโหเจออันจุ่มซื้อนั่นให้เป็นนากีตาหวานแลตั้งอันโหเจอไม่ค่อนขีแหนงนั่นให้ใจลูกออโหใจก็อันมีปัญญานั่นหาตั้งอันคู่อันแจงแลซุบเขาเจออันเมือกนั่นจำมักเกียกตั้งอันเมือกออมือวันก็อันยักอันผ่านนั่นเป็นอันอายอันหยุดแหล่โหใจอันจุ่มอันเสื้อนั่นจำเป็นป้อยอันไล่ขามอยู่ตาเสียอตั้งอันโกเฮทาราพระแหล่มีคู่ของอันแก่นั่นยีแค้นลีนาเสตั้งอันย่ายกแหล่มีจีจิมอันใหญ่หนานั่นอพักเขียวอันป้าตั้งหักเมตตาหนึ่งนั่นยีแค้นลีเฮนาเฮโวอันปีลีมันลีตัวหนึ่งอันป้าตั้งอันไว้ตั้งพิษติกันนั่นก็อันไม่ก็อันจะไม่ใครเจ้านั่นตึกโยงตั้งพิษแลก็อันยื่นขามไรนั่นจำให้ตั้งอันตอบกันเทียงกันเย็นเสียนดังก็อันขั้นอันเอินนั่น
เป็นเจ้าหนังหูยุ่มน้ำแลคอยตั้งก็อันสื่อต่อนั้นจำเป็นเจ้าหนังเสียนตั้งหลงลูกใจอันมีญาณนั้นเป็นที่อันปอมันจมซื้อแลลูกใจอันมึกนั้นจำเฮ็ดอันปอหนังหือดีเมมันตาอันมึกนั้นเป็นตั้งมวลเปียวก็อันมีญาณนั่นแหละก็อันมีญาณนั้นจำถ้าให้เส้นตั้งอันเนกว่านั้นสื่อลีปออันมีตั้งอันตึงปังกันจึงตั้งแก้มตั้งปองลู่แลก็อันมีตั้งอันตึงปังนำนั้นตั้งแก้มตั้งปองแต่คนมีที่อันลีจมลีเซอในตั้งอันซุบมันขึ้นหลัดนั่นแหละความอันขินมันถูกแลหลัดนั่นก็สีชาลีงามเส้นตั้งอาสาก็อันมีหยันจอมนั่นเอาส่งกะดีภายตั้งเหนือแลให้มันไหลเวปึงแลเสมึงมรณะภายตั้งไตทาวราพระตักถอดถ้วย8คืนก็อันมานะเจ้าสงนั่นแหละคู่วางดีอยู่เมมุกเมไม้นั่นจำมันเจ้าตะไคเดอยู่ตั้งแก้มตั้งปองอันอัมตรานั่นเป็นที่อันทาวราพระลีหังเอ็ดเสร็จแลความอันมุดเสานั่นจำเป็นที่อันถูกใจเกียกใจมันเจ้าก็อันหาจีบัวอันอัมตรานั่นยายุกกุนเฮือนกุนเยมันเปียดแลก็อันยินจังตั้งอันกินสู้กินหลับนั่นจำอาศักตักไหลกัดเย็นช้ำสาหัวใจก็อันซีต่อนั่นใครจะว่นใจลองอันตักไหลขึ้นลัดเจอหนังหือนั่นแหละซุบก็อันอัมตรานั่นจำซ้อนหล่อลองด้านอันอัมดีทาราพระไก่กันตั้งก็อันอัมตรานั่นแหละความปรารถนาก็อันซีต่อนั่นจำมันเจ้าถ่วมเอาอันเลี้ยงหมักตานั่นให้หมักตาจมซื้อแลความแสดงเสียงข่าวอันลีก็ให้หลุบตั้งหลายเตรียมไว้ตั้งออกหลุบก็อันถ่วมเอาความตั้งอันสูงมาปันอันจับแสงกันตั้งอาศักนั่นมีอขว้างอันไรอยู่กันในกลางเขาเจออันมีหยันนั่นก็อันตอบเทงความตั้งอันสูงมาปันนั่นเฮ็ดอัมโปหนังหือดีวิ่งเห็นมันแหลก็อันถ่อมเอาความตั้งอันสูงมาปันนั่นจำไลปิญญาตั้งอันโกเหทาวราพระนั่นเป็นตั้งอันสั่งสอนปัญญาแลตั้งอันชาเต็มนั่นมีไว้อ่อนตั้งมนเสรจำสุกต่ำกันนั้นลง16กันนั้นอ่อน1ต่อถึง33ตั้งอันโหเจอแก้มปองตั้งหลายนั่นจับเสียงกันตั้งกวนแหล่ตั้งอันลิ้นขึ้นหลัดนั่นจำออกตีทาวราพระมาเส้นตั้งกะอันกวนจอมกว่าจื้อนั่นเป็นอันมุดลีเก่งลีซื้อนาเตอตามันแหล่ทาวราพระจำหิวจังด้วยใจสะพอเอาลองตั้งอันเมื่อเฮ็ดนั่นอับปันตีทาวราพระตะโปเฮ็ดเจ้าหนึ่งนั้นจึงตั้งแก้มตั้งปองเมื่อเจ้านั่นตักเตอยู่ทาวราพระเฮ็ดเป็นลองตั้งกามีตั้งเสียงตั้งหลงไว้อันแก้มงาถ้าให้เปลี่ยนนั่นแลเฮ็ดเป็นไว้ปุ่นวันอันเขาเจออันอัมตราตักไหลคำเพตามนั่นเขาเจออันมานะเจอสูงตั้งเสียงตั้งลงนั่นเปลี่ยนตีอันทาวราพระลีหังเอ็ดเสร็จแลปิกซ้ำตบมือกันเย้าเสกมันอำไลลอดตามอเปียก็ปือกรุณาตราอีกตั้งเสจาตรานั่นแลอเปียไลปีแลก็ปือสะโพอัน
กูอันเฮถาวราพระนั่นแหละกุนเวเป็ดตุสเรกอมืออันเซียนตังอันกุนจอมนั่นถูกใจเกียกใจถาวราพระจึงมันจะให้ยันสู่มันถูกโมกันตั้งมันของคู่อันมีอิดอ่อนหนึ่งจอมเลยบารมีตั้งอันสีโตนั่นยิเคียนลีนาเสคู่ของนำหนาอันไรมาจอมเลยอันอัมตรานั่นหูเจอก้นจำปองเส้นตั้งอันมันตะกว่านั่นแลทาวราพระจียังห้อยตินมันเจื้อหนังเจื้อนั่นยาติกเจ้ามีอยู่กันเนอซุบขุนหอคำแลซุบมันอำลีพิษเปิงเนอลองตั้งอันเจ็บดัตรานั่นยาจูอีกย้อยเป็นของคู่ถาวรพระแลลูกขันกาอันปานเนอถงลูกขันเจ้านั่นเป็นอันมันเจ้าจีอย่างไหวตั้งอันเฮ็ดตู้เสรกนั่นเป็นที่อันคนหอคำลีห่างเอ็ดเศษลองมันจำยาซาปลังเตอยู่เลยตั้งอันสีโตก้อยสีซบอันสีโตนั่นเป็นที่อันถูกใจเกียกใจคนหอคำแหละเขาฮักก็อันลัดสีลัดโยนั่นตั้งเจอไม่ใครจ้าคนหอคำเป็นเจ้าหนังตามันตั้งตายแลก็อันมีหยาดนั่นให้ถูกใจมันก็เบื่อตั้งอันนาคนหอคำสว่างกีนั่นแลอาศักไลก็เย็นช้ำสาแลเกจูมันเป็นเจ้าหนังพาพลหางปีนั่นตั้งอันไรหยาดนั่นยีแค้นลีนาเซตั้งอันไรคำเจ็ดนั่นแหละตั้งอันไรปิญญานั่นยีเค้นลีนาเสตั้งอันไรเงินเสียนตั้งก็อันซีลีโยลีนั่นเปลี่ยนตั้งอันวีเป็ดตุสเรกเลยก็อันเปิดเสียนตั้งนั่นเปิดอาศักวิญญาณตัวเจ้าเก่ามานะใจสูงเปลี่ยนอ่อนตั้งลูกตั้งเหลียวเลยเฉพาะอันปกเปลี่ยนแผ่นทรงนั่นเป็นรองตั้งอันตกตีเตี่ยมตั้งอันเฮ็ดก็เฮ็ดเซลุยกันตั้งเขาเจออันเจอแค่เตี่ยมนั่นยีเคียนลีนาเสตั้งอันเพแมงของโคลุยกันตั้งเขาเจออันมานะจะทรงอันหิมเอาไลมานั่นก็อันหาจอมตั้งอันสั่งสอนนั่นไลอายุแลก็อันอิงปึงถาวราพระนั่นมีมังกลาก็อันเจะสะโพลักเหลี่ยมนั่นตักไลคำตั้งอันห้องฮิกว่าก็อันมีปิญญาสติว่านั่นไหนแลสีศพอันลัดความนั่นอันหวานนั่นก็ให้ปิญญาตั้งอันหูอันแจงนั่นอย่าเพะตัวตอนมาญาณเป็นน้ำออกหูอสักที่ก็อันไรมันนั่นแหละตั้งอันเขาเจออันเมือกสังสอนปันนั่นจำเป็นตั้งอันเมือกหูใจก็อันมีปิญญานั่นสังสอนบันซบมันแลให้ปิญญาตั้งอันหูอันแจงอย่าเพะตัวตอนมาดีสีศพมันเทียงติ๊กความอันสายาลีงามนั่นเป็นเจ้าหนังโหเจอหงพึงแลวันเจมอยู่ที่เจอวิญญาณอยู่เสแลเป็นตั้งอันอยู่ลีที่ลูกตั้งหลายมีเส้นตั้งอันก้นทางเป็นอันมันเมียนจีเจอแลที่สุดมันเป็นเส้นตั้งอันจับแสงอันตั้งตายนั่นตั้งเฮ็ดอันก้นเฮ็ดการต้องไหมนั่นเป็นตั้งอันเฮ็ดปุ่นมันแลตั้งอันอึบอยากมันส่วนมันเฮ็ดก็อันเมามังนั่นโคตรเอาลองตั้งอันอำลีอำงามออกเสกันเนอสีศพมันนั่นแหละมี
อันเปลี่ยนเจอหนังไพ่อันไม่อยู่นั่นออกก็อันเจอกดเจองอนั่นตึกโยงตั้งอันผิดกันแลก็อันเสยโยงปงจ้านั่นก็ให้ก็อันเสกันก็อันเสกันผัดเพกันออกก็อัน ก็อันเฮาแก้มหนานั่นเคียววอนเอาก้นหิมจำตั้งมันเลยจู้ออกกว่ากันเนอเส้นตั้งอันอำลีนั่นออกก็อันรับหูรับตามันนั่นจำปองตั้งอันตั้งแก้มตั้งปองอันกดอันงอนั่นแหละก็อันดบสีซบมันหิวนั่นเฮาอมูอันให้อันหยุดเปลี่ยนออกคนโหอันหอกนั่นคนโหอันหอกอันขาวนั่นโปเตอยู่กันในเส้นตั้งถาราพระเส้นตั้งพระอันสื่อโตจึงเป็นสรภูอันใหญ่ออก็อันเจอยาวนั่นยีเขียนลีต้นหนาเสก็อันแห้งใหญ่นั่นแหละก็อันยื่นฉุกใจมันอยู่นั่นยีเขียนลีนาเสก็อันดึกเอาเวงนั่นออกเอาลิกอันตกจากกอกนั่นถอกเสือไว้กันในถงเล่ตั้งอันจีอย่างเพเมียงปันเพเมียงปันจึงมีดีทาวระพระอยามสุกต่ำกันนั้นลง17กันนั้นอ่อน1ต่อถึง28อันแห้งอันเหี่ยว1 กำหนึ่งอันป้าตั้งหนิมนั่นยิงแค้นลีนาเสเฮิรนอันเตรียมไว้ตั้งยิดอันปุกจ่ออันป้าตั้งอันผิดกันนั่นออกคาอันมีหยันนั่นไล่อุบกันเนือลูกใจอันเฮ็ดตั้งเฮ็ดอันลีโอกลีอายนั่นแหละไล่ขามเอาอมวยรวยกันตั้งปีใจน้องใจตั้งหลายออกมือเปลี่ยนปูนอันตักเจ็ดเงินขาเงินขางเงินแหล่มุกไผ่ปูนอันตักเจ็ดคำขาคำแหล่ถาวรพระเจ็ดด้วยหูใจออกก็อันเฮ็ดอันอ่ำตรานั่นวายหูจูสีซบอันลัดเลยลองตั้งอันอ่ำจื้ออ่ำใจนั่นแหละก็อันจังเป็ดจังแหลนนั่นก็จังจอมเอาลิ้นอันลัดเลยลองตั้งอันยะอันยกนั่นออกก็อันเฮ็ดอันโป้หนังคือกะดีเขาจื้ออันอยากอันผ่านนั่นเป็นตั้งอันเซ่ซ้อนถ้าพระอันผ่านสร้างเฮ็ดเป็นเขานั่นแหละก็อันจุ้มซื้อตั้งอันเพหอดถึงกะดีเปิ้นนั่นก็อ่ำกลางอ่ำลอดตั้งอันปันตามล้านเรียนเปลี่ยนสรภูเขาเจื้อนอาศักใหญ่นั่นแหละหมุนกุ้งลูกล้างจ้ำเป็นโปเขาออกความอันเมียดนั่นอำทุกอำเกิงกันตั้งก็อันหมึกนั่นแหละความมูสะอำทุกอำเกิงกันตั้งเจ้าตั้งขนรับหนักสองเป็นเจ้าหนังเสียงลีเสียงเมียดที่ก็อันปันนั่นแหละจางเป้จางเหนียงกะดีอันมันหวายหน้าจูนั่นออกก็อันห่มงำตั้งอันเปื้อนพิษเปิงนั่นปองฮิตเมตตาแลก็อันเอาลองตั้งเสจื้อเสเปิงขึ้นหมอกลัดนั่นให้ก็เสกันพิษกันก็อันสั่งสอนสุ่มมาปันนั่น
เป็นที่อันเสยเจอซ่องเจอที่ก็อันมีปัญญานั่นแหละดีนาเสตั้งก็อันปันห้อยต่ำปากหนึ่งนั่นที่ก็อันหมึกนั่นออกก็อันอัมตรานั่นหาเอาลองตั้งอันลูกพื้นกวยออกเปิดในแลไล่ปล่อยเจ้าตะมันอันเฮาจำหนานั่นจูดีมันออกตั้งอันทบกันตั้งหมีแม่อันเปิ้นหิมเอาลูกอ่อนมันเยี่ยวนั่นยีแค้นลีนาเฮตั้งอันทบกันตั้งโกนหมึกอันมีตั้งอันยังตึกเจอหมึกจะลำอยู่นั่นออกผู้เลเสียมว่าก็อันยังอำฮูกเยจูแลดอบแดนปันอันอำดีอำงามนั่นเคืนก่อนนั่นอำกังอำหลอดตั้งอันอำดีอำงามตั้งอันจ้าพิษนั่นเป็นเจ้าหนังอันเตรียมน้ำหนองอันเตียนน้ำหนองจ้าลงจ้าป่องนั่นแหละโจอันอำไปตั้นพิษกันนั่นจึงเวเปตั้งอันพิษกันนั่นตะพระเป็นเจ้าลีหังเอดเสร็จก็อันป่วยข่าวก็อันป่วยเขาชื่ออันอัมตราลอดเสกันเนออเปียดอีกตั้งก็อันจีอย่างอเปียดที่เขาชื่ออันสีโตนั่นออกเงินอันมีกันเนอมือก็หมึกมีหยานนั่นจักป่องลองกาสังก็เสจังหักอยู่กูเข่งกูมือเลยพี่น้องจำมีจังอันเกิดเร่งไว้ปนขิงมือทุกข้าหอดถึงนั่นก็อันมีปัญญานั่นตบมือกันเสเลฮับตุงเอากะดีภายหน้าก็เซมันออกก็อันถูกใจเกียกใจตั้งอันผิดกันนั่นถูกใจเกียกใจตั้งอันป่นหรือแลก็อันเฮ็ดพักดูมันสูงนั่นจางหาเอาตั้งลู่เหลียวออกตั้งก็อันใจกดใจงอนั่นไรทบอโจอันลีแลก็อันมีลิ้นอันลัดเตอลัดเนืออยู่นั่นทบเพอุปัดออกก้นอันให้ก็อันหมึกเกิดเล่งมานั่นให้ตัวเจ้าเก่าหยับใจยุงใจเล่โปก็อันหมึกนั่นมีลองอันลีจมลีเซอใจอันจมเซอนั่นให้อยู่ลีกินหวานเล่เจออันแตกเลี้ยวนั่นจำให้หลุบตั้งหลายแห่งของกว่าออกก็อันอัมตรานั่นจกเอาหลักสองตันโซกันเนท้องสื่อกะดีโหอกเปิ้นให้เลยย่าเส้นตังตราเปียดออกปิญญามีอยู่สุนาตาก็อันมีหยานนั่นแหละหมักตาก็อันหมึกนั่นจำแหล่เล็บรู้ด้วยอยู่ต่อถึงฮอดดีสุดเหรียญเมืองออกลูกใจอันหมึกนั่นเปลี่ยนลองอันโปมันไหลไม่เจออยากเจอแหล่ให้แม่มันอันเกิดเร่งมานั่นขี่ใจข่มใจออกอำดีปันตามอเปียดดีก็อันสื่อโตนั่นแหละอำดีเตื้อถูกคนอันจีอย่างจอมหนังตรานั่นก็อันกำชุกความมันนั่นเตรียมไว้ต่างๆอันหู้อันแจงแลก็อันมีเจออันมันเขื่องกัดลีเย็นลีนั่นเป็นก็อันหยานลีออกก็อันเมือกนั่นโปอยู่เด็ดๆเย็นๆอยู่จึงเปิ้นมาดมันเปลี่ยนเจ้าหนังก็อันมีปัญญาแลก็อันอาปากมันอยู่เลยอยู่นั่นก็เปิ้นทางมันเปลี่ยนก็อัน
หยันลีออแก้มสุกต่ำกะนันลง18กะนันอ่อน1ต่อถึง24ก็อ่านอำถูกอำหมอกันตั้งปืนเสแลอยู่คอกุยมันนั่นหาเอากาหนังอโลตูเจ้าเก่ามีนั่นแลเทงเป็ดปิญญายัดจันนากูเจอกูเปิงออก็อันมึกจำนอกเสดังอันมนเปียวในดังอันเนปยาใจสะโพตูเจ้าเก่านั่นมันอ่ำจังมนเปียวกันเนงหยันละเมื่ออันตั้งอันอ่ำตรามานั่นตั้งอันเฮ็ดอำโป้หนังคือก็จอมมาแลมืออันมนสรีลู่นั่นตั้งอันเสซ้อมก็จอมมาออกความอันออกซบก้นมานั่นเปลี่ยนเจ้าหนังน้ำอันลึกหนาแลน้ำออกหูปิญญานั่นเปลี่ยนเจ้าหนังน้ำห้องน้ำเกอันไหลเจียวนั่นออกตั้งอันทอกลอยนาก็อันอำตรานั่นเปลี่ยนอันอำลีแลตั้งอันให้ก็อันถ่อมตราซุมจอมให้อมูอันทบตรานั่นก็เป็นอันอำดีออสีศพก็อันเมึกนั่นเฮ็ดตั้งอันผิดกันแลศพมันก็ย้อนเอาตามอเปียดอยู่ออศพก็อันเมึกนั่นเป็นรองตั้งอันลู่อันเดียวที่มันแลสีศพมันก็เป็นตรงเหี้ยวตรงคึมที่สักมันออกความก็อันเสยงปงจ้านั่นเป็นเจ้าหนังตั้งกินย่อยอันหวานอันมันแลเข้ากว่ากันเนอต้องเนอปุ่มออกก็อันข้านอันเอิญนั่นเป็นปีปินน้องกันแลก็อันให้อุกจ่าซุ่มเป็ดละลายหลอกอำปองลองกาทั้งนั้นออกมาหน้าจือเสงทาวราพระเป็นตึกตีตึกซึกอันมันอันเขิงแลเขาชื่ออันสื่อต่อนั่นอ่อนกันขุนแลนสีแลกังหลอดดังเพอยู่ออกจีจิมก็อันมักมีนั่นเป็นเวงมันเป็นเวงมันเขิงมันแลเป็นมวลเจ้าหนังลำเวงอันสูงหนาดีมันในตั้งอันมันถางนั่นออกตั้งอันก้นใจสูงนั่นตกดีตกเลียนอ่อนตั้งลู่ตั้งเหลียวแลตั้งอันชาเต็มนั่นตกดีตกเลียนอ่อนตั้งมุนสรีออกก็อันจีอย่างอมูโจอันยังอำไปเจ็ดไปทำลองตั้งมันนั่นมีอเปียดอันเมึกอีกตั้งอเปียดอันลีโอพลีอายออกวิญญาณก้นขำเวสนาเวตนาไลอยู่แลเจออันเด็กแล้วนั่นจำผู้ไหลตักขำไหลผู้ใจก็อันมีสมาสตินั่นซิมเอาอันหูอันเจียงนั่นไว้แลหูก็อันมีปัญญานั่นก็หาเอาดังอันหูอันเจียงออกหลักสองอันปาตีก้นนั่นให้เส้นตั้งมันเก่งลีโชลีแลปันอคว้างอันไหลเข้าจูกะตีก้นเหย่ก้นดงตั้งหลายออกก็อันลัดอมูมันอ่อนตั้งนั่นเหมือนหนังเป็นก็อันหมันแม่นต่อถึงมืออันปืนต่างก็มาแลเจ็ดทำเจ็ดตุยมันนั่นออกตั้งอันเฮ็ดลิกตกจากกอกนั่นให้ตั้งอันตอบกันเทียงกันถาดเย็นแลเต็บตัดอมูเขาเจออันอีกแห้งเหย่นั่นออกปีน้องอันไว้ตั้งพิษนั่นอีแค้นหยาบเสเวงอันมันขึงอยู่นั่นแหละอมูตั้งอันตอบกันเทียงกันนั่นเปลี่ยนเจ้าหนัง
เกินพักตูเกินพักตูตึกหิวตึกซึกเป็นเกินพักตูตึกตีตึกซึกต้องก้นปุ่มต้องก้นปุ่มตั้งหลายเตรียมไว้ดังหมักซบมันแหล่ไหลอิ่มเตรียมไว้ดังจีบัวสีซบมันลิ้นไหลอุเปิงตั้งอันอสักตายอีกตั้งอันอสักรีบแหล่เขาเจออันถูกเจอเกียกเจอลิ้นนั่นก็ไหลกินหมากมันก็อันไหลเมนั่นไหลลองตั้งอันลีแหล่ไหลขำเอาเกจูทาวระพระก็อันอยากอันพันนั่นดองป่านแลก็อันมักมีนั่นขึ้นหลัดความเฮาแก้มหนาลงหลังก็อันมีก็เสนำหนานั่นจะให้อโจมันลู่เหลียวแลยังมีก็อันมึดคือหูจักอันยีแค้นจอยจับหนาเสพี่น้องกันแก้มสุกต่ำกะนานลง19กะนานอ่อน1ต่อถึง29ตั้งอันเปลี่ยนโกนอันอยากอันผ่านอันจอมเส้นตั้งอันมีตั้งอันจีเนนั่นยีแคนลีนาเฮก็อันหมึกอันลาดความอันกดอันงอนั่นมีเจอแห้งเจอเสก็ยังบ่ยังมีปัญญาอันหู้อันแจ้งจึงถูกหลีย่างตีนกว่าคันพักแลพิษเบิงนั่นก็มีสะโพตั้งหมึกโกนอันให้เส้นตั้งมันเปิงกว่านั่นโหเจอมันเสซ้อมต่างเปียดชาวระพระจีจิมให้ก็มีเศษนำหนาแลก็อันอยากอันพันจำไล่ขามก็เสมันจุนเปียดก็อันขามสักเสอันมันแม่นนั่นยังไล่ขามเปียดแลไล่อยู่ก็อันลัดมูนั่นก็ไล่กังหลอดตั้งต่ำก้นอันจางชอวอนจูเอาขุนมีนำหนาแลก้นกูก้นจางเฮ็ดก็เฮ็ดเสลุยกันตั้งก็อันจางปันหลักสองนั่นก็อันอยากอันผ่านนั่นคำปีน้องมันจุนเปียดแลก็เสมันยีแค้นอ่อนกันเวเปียดมันไก่ปิกซ้ำมันจอมแลห้องเขาเสก็เขารับเปียดเด็ดเปียดเสก็อันไรหยานนั่นหักแปงอสักวิ่งเงินมันแลก็อันจับจ้อยปิญญานั่นไล่ขำเอาตั้งหลีก็อันขำสักเสอันมันแม่นนั่นยังไล่ขำเปียดแลไล่อยู่ก็อันลัดความมูสานั่นก็ตะขอดถึงตั้งตะขอดถึงตั้งลู่ตั้งเหลียวตั้งอันก้นหย่องก้นวนตะขำจีจิมนั่นถูกแม่นแลตั้งอันขาดตะอุบเนือเจ้านั่นยีแค้นตักถูกลีสมาสติก้นจางชุกไว้โดซะตั้งไม่ใจตั้งใจไม่ใครจ้าแลตั้งอันยื่นขามอันพิษเบิงมันนั่นก็มีมูลสิริดีมันตั้งใจไม่ใครจ้าคุณหอคำเป็นเจ้าหนังตั้งอันสั่งสีห้องนั่นแหละเกจูมันเจ้าจำเป็นเจ้าหนังน้ำนายกันเนือโดนยืโดนยานั่นลูกใจอันหมึกนั่นเป็นรองอันโปมันหยับเจอผ่านเจอเลเมมันดอบเทงนั่นเป็นเหมือนเจ้าหนังเม็ดผลหยดโหตกอยู่จิกนั่นขึ้นอีกดังจีจิมเป็นอมวยของโคอันเลคำเอาดีโปเมเลมันมีสมาสติอันมีสมาสติจำ
เป็นอันทาวราพระอีลูปันออสะโพอันขั้นอันเอินนั่นให้กุนนอนปุ่นนอนหรือแลก็อันขั้นอันเอินนั่นตักเลยคำดังอันอึบอยากออก็อันเปิดปิงหยับตรานั่นเปิดอสักวิญญาณมันอยู่แลก็อันเฮ็ดอำโป้หนังคือแลอำไข่เจอโดยเสียงดังมันก่อนนั้นจ้ำจักไหลตายออกก็อันอีลูกวนอยากกวนผ่านนั่นเป็นก็อันปันกูปันยิ้มไว้ที่ชาวราพราแลมันจะจักตอบเตียนอาจูตั้งอันมันเฮ็ดนั่นออเปื่ออันมันมีที่อันมุงทามองทาอยู่แลสั่งสอนสุ่งมาลุกใจเมาตะอย่าไปให้มีเจออันอีลูอยู่ต่อถึงฮอดให้อาจูมันทันโปลูกก็อันโตซาตั้งเจอไม่ใหญ่หนานั่นตักเลยคำตามอเปียดเลยปัวมาเกเสนุกเอามันจึงตักเลยเกเสนุกเอาคือยาวๆออกทอมเอาความอันสั่งสอนปันนั่นแหละคำเอาตั้งอันสุ่งมาปันนั่นตะดีสุดดีก้อยมาตักเปลี่ยนก็อันมีหยาดออกตั้งอันก้นจามปองอยู่กันในโหเจอนั่นมีนำหนาออกกุ้ยกาตั้งอันเถาราพระเอ็นอันนั่นตักเลยเปลี่ยนออกอโลก้นจำเป็นอโลก้นจำเป็นตั้งฮักเมตตาอันลู่นั่นแหละตั้งอันอยากผ่านนั่นยีแค้นลีนาเสตั้งอันเป็ดเลียนนั่นออกตั้งอันโกเฮทาวราพระนั่นตั้งโกเฮทาวราพระนั่นจับเสียงกันตั้งอันอาศักรีบแหลกก็อันมีสะโพอิ่มเตรียมนั่นจำเพอุปัดยาเกาไหลก็อันข้านันเอินนั่นเอามือมันจกเข้ากันในมอสีแลยังไข่ซ้ำขึ้นเอาออกแลใส่กันในซุปมันแลกินโปเย็นก็อันเฮ็ดโป้หนังหือนั่นจึงก็อันเงืองานั่นตักไหลสติแลโปสั่งสอนสุ่งมาก็อันมีหยาดนั่นจึงมันตักไหลปิญญาตั้งหูอันแจงออก็อันเฮ็ดอันหยับอันเผิดใส่ดีโปมันแลพอเมมันออกแบบนั่นเป็นลูกใจอันเฮ็ดให้ลีอกลีอายแลนามไม่ออลูกใจก็เว้ยอย่าไปถ่อมไปเอาความสั่งสอนสุ่งมาสิแลกว่าให้ไล่เปดสิความปิญญาตั้งอันหูอันแจงนั่นก้นเมามังอันขำสักเสนั่นเฮ็ดโป้หนังหือดีตราตั้งอันจีอย่างนั่นแหละซบเขาเจออันตรานั่นก็อื่นอันตุสริกตั้งอันจีอย่างอเปียดนั่นมีไว้ปุ่นเขาเจออันเฮ็ดโป้หนังหือนั่นแหละตั้งอันโป้เย็นเปหลังเขาเจออันมึกนั่นมีอยู่แก้มสุกต่ำกันนั้นลงเศร้ากันนั้นอ่อน1 ต่อถึง 30น้ำจะปิดให้เปลี่ยนตั้งอันเซ่ซ้อมแลน้ำเหล้าให้เปลี่ยนตั้งอันโอนเอ็นโมเมก็อันวางจีวางเวอก็เปิดมันนั่นมีหยันตั้งอันคุณหัวคำให้กูให้เห็นนั่นเหมือนจะหนังตั้งอันสั่งสีห้องนั่นแหละก็อันตึกโยงตั้งเจอไม่ใครจะมันเจ้านั่นเหมือนหนังจุนอสักตูเจ้าเก่านั่นก็อันอยู่ไกลกันตั้งอันพิษกันนั่นมีมูลสรีแลก็อันมึก
จ้ำมอตอบเทงคันเผาออกก็อันข้านอันอื่นนั่นอำไทหน้ามือขิงไทหน้าปืนในแลมือขิงปัดเขานั่นมันมีเขาตักปัดตั้งแก่มตั้งปองกันเนอหูใจกวนนั่นเหมือนจะหนังน้ำอันลึกหนาแลก็อันมีปิญญานั่นจ้ำตักเต็กเอาออกก็อันจังหมอกลัดตั้งฮักเมตตาดูเจ้าเก่านั่นมีนำหนาแลก็อันมีเสร็จจากจ้ำหาแลตักทบหันกาดีไหลก็อันสีต่อนั่นจอมเส้นตั้งอันสีต่อนั่นแลลูกล้างมันลื่นมันเจอนั่นมีมังกลาออกเมื่ออันคนหอคำอันนั่งอยู่กันเนอปลังตลานั่นให้ไล่จีอย่างนั่นหมักตามันเจ้าด้วยถึงลองตั้งอันอำลีกามีเจอนั่นเปียดออกผู้แล้วตักลาดเลยว่าเกาให้หูเจอเกามุดเสาเย้าเกากังหลอดตั้งอับเปียดเย้าเกากังหลอดอับตั้งอับเปียดเกาเย้าว่าหนังในไหลลูกขันอันอำตันอำเปียงกันอีกตั้งก็ต่างก็คล้ายอันเข้าอำตันอำเปียงกันสองมิวนั่นเปลี่ยนที่อันทาราพระลีหังเอ็ดเสร็จออลูกอ่อนยังให้สะโพดูเจ้าเก่าในอมุอันดูเจ้าเก่าเฮ็ดนั่นจองมดเสือหืออำมดเสือหือมันหืออำมันหือนั่นอยู่ออหูอันจางงินหมักตาอันจางหันนั่นทาวราพระผ่านสังเฮ็ดเปลี่ยนดังสองมิวอออย่าไปเจอจับเจอจ้อยตั้งนอนป้ออำนั้นเมื่อจักผ่านออกผุยตามึนตาแลตื่นอยู่ตะเมื่อจักมีตั้งกินตั้งครบออกก็อันซื้อนั่นจังลัดเลยว่าอัมมีกวยว่าหนังในแลซื้อเอากว่าเสียเย้าอุบอัดอันมันซื้อมานั่นออกมีคำออกมีเสียงจริงนำหนาออกก้อยกะซุบอันเตรียมไว้ดังปิญญาอันหูอันแจงนั่นเป็นยตนาอันถึกคันหนาลงหลังออกซิมเอาผ้ามาก็อันจังหับตุงเอาปุ่นก็อันมันอำหูจักนั่นตะเฮ็ดเป้เฮ็ดแหนงซิมเอาไว้ของโคก็อันหับตุงเอาปุ่นเมยิงเลาะนั่นตะตั้งกินตั้งครบอันเปียดเหรียญแลไหลมานั่นเป็นอันหวานอันมันลีที่โกนออกก็กะกำลืนซุปก็อันกินนั่นจักเตรียมไว้ดังหมักหินแห่ออกในดังแจ่มตั้งปองกูจื้อกูอันนั่นเติงปังกันตะในตั้งอันตึกซึกนั่นหาตั้งอันเนตั้งตะก็อันแหลกว่าซุปน้ำความนำอยู่นั่นผุยออกในยาลองตั้งอันลีเสิงลีเมียบนั่นออกเปื้อในแลอย่าไปเฮ็ดก็เฮ็ดเซลุยกันตั้งก็อันผุยซุปอาซุปนั่นผู้ลาวเสียมว่าก็อันเซซ้อมโปเมมันนั่นกอกไฟมันตักหมดกันเนออันรับสิ่งพิษนั่นออกปิกซ้ำไรอมวยของโคขันพะเพอมือโกจะโหเบิ้งมันสีก็ที่สุดมันเปลี่ยนอะมังกลาออกอย่าไปลัดเลยว่าเขาตักขึ้นตอบขึ้นเตียนยันตั้งพิษออกวันไหนเป้าชาทาวราพระอยู่ตะมันเจ้าตะเกเสช็อตเอาเมื่อออก
ลูกคันอันอำตันเป็นกันนั่นเป็นที่อันเทาราพระลีห้างเอ็ดเสร็จแลเฮ็ดย่อยยาจูอันเป็ดแหลนนั่นก็มีอเปียดเทาราพระจีอย่างเส้นดังอันก้นกว่านั่นไว้ปืนในแลก้นหูเส้นดังอันมันกว่านั่นไรจึงหนังหือตั้งอันลัดเมียงเลยว่าเป็นอันมดจางว่าหนังในแลไว้กะที่เสร็จจาเสียเย้าซ้ำขึ้นใครใจทำโดยนั่นเป็นตรงเหี้ยวตรงคืมตีก้นคนหอคำอันมีหยานนั่นสุกล่างเอาเขาเจออันให้อันหกนั่นเปียดแลเอาตั้งหมักล่อจิงเตียงสักเจอวิญญาณก้นมีกอกไฟเทาราพระอันเจ็ดด้วยกาอันมีกาดีเนอร์ตับปวดหัวใจนั่นกรุณาตราอีกตั้งเสจตราเป้าจอยเทียมคนหอคำอยู่เลยยาซาปลังมันเจ้านั่นมันเคืองอยู่ก็เปิดกรุณาตราหมุนพุ่งก้นหนุ่มก้นกำจ้ำเป็นแห้งตะกูเขาแลมวนสรีก้นเท่าก้นเกจ้ำเป็นโหหอกโหขาวเขานั่นห้อยปอห้อยเย็นห้อยปอห้อยเย็นให้ก็อันหกอันให้นั่นมดใส่มาเลยห้อยค่อนห้อยต่ำก็เฮ็ดกีจูเหมือนจะหนังนั้นก็ในเจอในตูแก้มสุกต่ำคะแนนลง21คะแนนอ่อน1:31โหเจอคุณหอคำมีอยู่กันในมือเถาราพระเหมือนจะหนังน้ำห้องน้ำเกนั่นแหละมันเจ้าให้ไวกว่ามีกว่าจอมการหนังอันอโลมันเจ้ามีนั่นเส้นตั้งอันก้นกว่ากามีนั่นเป็นเหมือนหนังสื่อลีโยลีสื่อนาเตตามันเสก็เทาราพระจำยังด้วยหิวด้วยหัวใจตั้งอันเฮ็ดสื่อต่ออีกตั้งอันจีอย่างจอมหนังตรานั่นเป็นที่อันถูกใจเกียกใจเทาราพระอีแค้นหรือต้นหนาเหตั้งอันนาเสตั้งอันปุกจ่อยิดนาอันปุกตั้งหัวใจมาหน้าใหญ่อันเป็นอันเลี้ยงเขาเจออันตรานั่นเป็นอเปียดตั้งแก้มตั้งปองก็อันเฮ็ดใกล้เฮ็ดคักนั่นจับเสียงกันตั้งอันมักมีเหลืองเตรียมนำหนาแลก็อันมีสมาสตินั่นจับเสียงกันตั้งอยากตั้งผ่านดาอันเอาลิ้นอันซุงมูสาสีแลจูซิมไว้นั่นเป็นตั้งอันหาเอาตั้งตายแลเป็นอนันตะอันเป่าหลักหายลายกว่าอาเป็ดอาธรรมะอันเขาเจออันตราเฮ็ดนั่นตับยาเพียวเขาเปียดก็เปิดเขามีอโลไข่จีอย่างจอมหนังตรานั่นก็อันปึงตั้งกว่านั่นเปลี่ยนก็อันมีอเปียดเลยมูตั้งอันก็อันมดเสือเฮ็ดนั่นจำสื่อลีโยลีตั้งอันอยู่กันเนอมุงขึ้นในจอกในเจียงนั่นยิแค้นลีนาเสตั้งอันอยู่เลยกันตั้งเมยิงอันจังเฮ็ดตั้งอันพิษกันในขึ้นโหใจก็อันตรานั่นจอยจะลองตั้งอัน
อำลีอำงามแลก้นเฮินจำกันตั้งมันอำไลคำเอากิดจูซื้อนาเตอตามันมืออันก็อันเฮ็ดอำโป้หนังหือนั่นไลคำตามอเปียดจึงก็อันเงืองานนั่นจังไลสติแลมืออันก็อันมีสตินั่นไลคำตั้งอันสั่งสอนปันนั่นจึงปิญญามันจังเหยอะนำขึ้นมาออกก็อันตรานั่นจังใครเจอว่นเจอเลยเฮือนก็อันอัมตรานั่นแหละเขาเจออันอัมตรานั่นจำมันเจ้าตักเอาล่มปักคิดตกใส่กันนะดูเสกอันอัมตรานั่นออกก็อันอึดหูเสเลอันใครยินเสียงตั้งอันกุนอยากกุนผ่านห้องเสียนนั่นตัวมันจักไรห้องเสียนเลยผู้เลเสก็เสกุนจักอำไรยินหลักสองอันเด็ดปันนั่นจังให้โตสะปีแลหลักสองตันโซอันหลักเสื่องกันนะวางโหอกนั่นจังเพตั้งเจอไม่เคยจะแห้งเหยอะหนาตั้งอันจีอย่างจอมหนังตรานั่นเป็นตั้งจมเสือที่อันก็อันสีดอนั่นเลยเป็นตั้งอันลีโกลีเฮที่เขาเจออันเฮ็ดอมุอาธรรมะนั่นก็อันเวเปิงเส้นตั้งหยันนั่นตักตกตีตกเหรียญกันนะโกนป่าเหี่ยวทั้งหลายจุกตุ่มนั่นก็อันมวลเปี่ยวหน้ากามกงนั่นตักเป็นก็อันยากอันพันเลยก็อันเจียกน้ำสปีดอีกตั้งน้ำมันนั่นอำไรมากไรมีก็อันอำตรานั่นเป็นก้นอันตักทุนเอาก็อันตรานั่นแหละก็อันเปียดอันเหรียญนั่นเป็นปุนก็อันซิลิโยลีนั่นก็อันอยู่กันนะเถินนะคือนั่นยืเคนลีนาเซตั้งอันอยู่ด้วยกันตั้งเมยิ่งอันจังเจอปอดเจอลอดแลหาตั้งพิษใส่อยู่นั่นพันดาอันลีถูกเจอเกียกเจออีกตั้งน้ำมันจังมีกันนะคืนก็อันมีหยานนั่นแหละก็อันเมือกนั่นจ้ำจังเฮ็ดจังกินเฮาเสียงให้หมดก็อันหาเอาตราตั้งสือดอกอีกตั้งกรุณาตรานั่นจังทบตั้งอันอสักลิบตั้งอันสือดอกตั้งอันมนต์เสด็จทางซานนั่นก็อันมีหยานนั่นจังตึกโตลำเวงเขาเจออันแห้งอย่างหนานั่นสิแลเอาแห้งตันโคอันโกนเวงซื้อนั่นอิงปึงนั่นชาแต้มชาตกตีแต้มก็อันเปิดซบเปิดลิ้นมันนั่นให้วิ่งเห็นมันกลางหลอดตังตุกข้าก็อันมาหน้าใหญ่แลปกเปลี่ยนแผ่นทรงอยู่นั่นถูกลีห้องหิกจือว่าก็อันจังเฮ็ดอันโป้หนังหือว่านังไหนแลมันมีตั้งอันจอกกาหรือลายตั้งอันก็อันขั้นนั่นอันก็อันตั้งอันก็อันขั้นอันเอิญจะจับจ้อยนั่นจังเอามันตายกว่าเปืออันมันใครเอามือมันเฮ็ดตั้งเฮ็ดนั่นมันจังใจจ้อยหนาลงหลังตั้งวันเดก็อันสือโตนั่นจำยังเสลายเลจังยืนแม่งคิดอันก็อันตราปุกจอนั่นเป็นที่อันลีหังเอ็ดเสร็จหรือสินั้นกาโปมีตั้งใจตราสิเลปุกจอจึง
ยีเคนหน้าออก็อันคำสักเสอันอำจืมเจ้านั่นจักลู่เหลียวแลก็อันทอมยินเอานั่นก็จักลู่เหลียวตาเสอก็อันอำตรานั่นจังให้หน้าตูเจ้าเก่าแกนแข็งอยู่แลก็อันซื้อลีโยลีนั่นจำจังปองมีเส้นตั้งอันมันกว่านั่นอยู่งานปิญญาตั้งแก้มตั้งปองอำเตอยู่กะตีภายหน้าเท้าภายหน้าราพระไหลเสจื้อเสเปิงพิกซ้ำปองเฮียนไว้มาปุ่นอันตึกซึกนั่นเสก็ตั้งอันเป้แหนงจับแสงเงินตั้งทาราพระแก้มสุกตามกันนันดง22:1-16สลีอันลีอันงามนั่นยิกแค้นลีเมียดนาเสของโคอันนำหนานั่นแลเกจูตั้งอันหักเปียงปืนนั่นยิกแค้นลีนาเสเงินคำก็อันจังมักจังมีตั้งก็อันยักอันผ่านนั่นมีดังอันเหมือนกันแลทาราพระเป็นเจ้าเฮ็ดเป็นเขาดังเสียงตั้งลงก็อันมีสมาสตินั่นจางหู้หันเพเลเด็ดแมบก็อันเงืออันงานนั้นจังกว่ากันนังอันกว่านั่นอยู่แลทบเพอัดโยตั้งอันหูใจแค่เต็มอีกตั้งอันหูกูเฮทาวราพระนั่นเป็นจิจิมมุนสรีตั้งสักก้นต้นน้ำยุ่มน้ำอีกตั้งตรงเหี้ยวตรงคืมจังมีอยู่กันเนเส้นตั้งก็อันจะกดจะงอนั่นแหละก็อันเปิดจะวิ่งเห็นมันอยู่นั่นจังเวเป็ดเสที่เขานั่นกว่าไกลสั่งสอนสุมาปันดีลูกอ่อนจอมเลยเส้นตั้งอันมันถูกดีกว่านั้นโปเหตุหนึ่งนั้นจึงเมื่ออันมันเก๋มันเท่านั้นมันยังอำเวอำเปิงเส้นตั้งนั่นแลตักจอมกว่าก็อันจังมักจังมีนั่นไหลอุปเปิงก็อันอยากอันผ่านแลก็อันกูยิ้มเอานั่นเป็นข้าที่ก็อันปันยิ้มนั่นก็อันหวานจื้อพันก็อันหวานจื้อหวานพันตู้เสริกนั่นจักเลยปัดเข้าทุกข้าเลยค่อนไหวโตซะไม่เจอมันนั่นก็นั่นก็จักลู่เหลียวก็อันมีเมตตากรุณานั่นมีมังกลาก็เปื้ออันมันเอาข้อมูลเล่งลูเขาเจออันอยากอันพันนั่นก็อันเฮ็ดอันโปหนังหือนั่นออกเป็ดเสตะโปเฮ็ดเจ้านั้นจึงตั้งอันเฮ็ดรันสู่แลตั้งอันผิดกันตั้งอันเซ่ซ้อมกันนั่นตักถัดเย็นกว่าก็อันถูกใจเก็บใจตั้งอันโหใจข่าวจังนั่นจังลัดความอันนิ่มสิมอ่อนแลจังเลยเป็นก็เป็นเสคุณหอคำมักดาทาวราพระเป้ปิญญาตั้งอันคู่อันแจงนั่นอยู่แลความก็อันจังเป็ดจังเรียนนั่นมันจะตักเอาร่วมปักคิดทุกเป็ดก็อันข้างอันอื่นนั่นจังลาดว่าสังสีมีอยู่กันนอกปุ่นก็ตักเลยคำตั้งอันเอาตายกันเนอตากันเนอตาเนอตั้งนั่นว่านังไหนศพเมยิงล้อนั่นเป็นโคงเป็นลูกอันเป็นโคงเป็นลูกอันลึกหนาแลก็อัน
ก็อันเถาราพระลีหังเอ็ดเสร็จนั่นตักตกใส่กันในคงในลุกนั่นออกสะโพอันหมึกอันปุกหอมีไว้อยู่กันในโหเจอลูกอ่อนก้อยก็ค่อนไว้อันสั่งสอนทรงมาปันนั่นจางโหสะโพนั่นออกเปียดเสไกลก็อันนิกจากเนียนเสกนอยากคนผ่านให้เป็นปุนลองมักมีมันอีกตั้งก็อันปันตันโซหลักสองที่คนมักมีนั่นตักไหลหอดถึงตั้งอันอยากอันผ่านอมันคันเป็นตั้งสองก็หูข้อความผู้อันมีหยันกะนานอ่อน17ต่อถึง29เฮหูมือเสเลถ่อมเอาความเข้าเจออันมีหยันนั่นตาเอาหูใจมือจับจอยตั้งอันเก่าสั่งสอนนั่นตาโปเอาสว่างใส่ไว้อยู่กันเนอหูใจมือจึงตักเปลี่ยนตั้งอันสายาลีงามแลกันเนอสวบมือก็ตักมีตั้งอันถูกอันลีอยู่ดาเสอลองนังหือมือตักอิงปึงเถาราพระอยู่จึงเก่าสั่งสอนปันตีโตมือวันเหมือนในเก่าเตรียมลองตั้งอันปันสติอีกตั้งปิงญาตั้งอันหูอันเจียงนั่นที่มืออ่อนตั้งนั่นให้มือไหลหูความเสร็จจะตราเจ็ดอีกตั้งให้มือไหลขึ้นหลัดปันความสมาที่เขาที่อันปล่อยเจ้ามือมานั่นมันจะฮืออย่าไปหิมหุงเอาคู่ของเขาที่อันอยากอันผ่านก็เปือเขาอยากเขาผ่านนั่นอย่าไปนิกจากเงียนเซก็อันมีทุกขานั่นกะตีเนลุ่มลองมันจำเถาราพระตักเปิดอมูเขาอยู่เลยตักหิมหุงเอาของโคเขาที่อันหิมหุงเอาของโคนั่นอย่าไปเฮ็ดก็เฮ็ดเซลวยกันตั้งก็อันเจอปอดเจอลอดนั่นอย่าไปจอมลวยกันตั้งก็อันเจอลำใส่กำนานั่นพวกอำนั้นมาตักจอมทุ่งจำทุ่งพิงมันเจอนั่นแหละตักเป็นตรงเหี้ยวตรงคึมดีเจอวิญญาณมาอย่าไปเข้าป่าเนอมุกเนอเจอเขาเจออันตบมือกันอีกตั้งเขาเจออันมุกเจอเขาเจออันฮับต้องเอานี่ตัวนั่นพอมามีอันตักเตียนปันจึงมันตักเอาตีนอนมาอันมีอยู่กระเตอมือนั่นกว่าอย่าไปค่ายเสาลักอันมัดต้องกวักลิ้นอันปูมือหมอนมือปักไว้อ่อนตั้งนั่นเมื่อหันตั้งเฮ็ดตั้งสั่งก็อันคัดเจอนั่นหือก็นั่นตักเลยจุกอยู่ภายหน้าคนหอค่ำเลยตักอำเลยจุกอยู่ภายหน้าก้นปานกลางตั้งหลายแก้มสุกต่ำกะนานดอง23กะนานอ่อน1ต่อถึง35มืออันมือนั่งแลกินลุยกันตั้งขุนอยู่นั่นจึงใครเจอว่นเจอลุยอันมีอยู่กะดีภายหน้ามือนั่นลีงามตักลองมันจำพวกมือกินป่นกินหรือจึงมือเอามีดงาโกงคอมืออยู่อย่าไปมีอลูใครเลยตั้งกินย่อยอันหวานขนนั่นเป็นตั้งกินอันจังเป็ด
จางเหรียญออกอย่าไปให้ตูเจ้าเก่าเลยเฮือเลยนวลปุนตาให้เลยมากเลยมีอย่าไปอิงปึงหยันตูเจ้าเก่าเอาตั้งอันมุงตุยตั้งอันมากมีนั่นเปียดเสซื้อนาเต่าตาเมาตะจื้อนั่นจางหงจางหายกว่าเหมือนจื้อหนังหุ่งคำกีปิกเขาซีเลมินกว่ากันนือกลางหาวนั่นอามันขันเปลี่ยนออกอย่าไปกินตั้งครบก็อันมีตาให้ตาเมิกนั่นอย่าไปมีอันโลใครเลยตั้งกินย่อยอันหวานอันมันลองมันจำมันนั่นเปลี่ยนก็อันใครใจเลยกาขันมันอยู่ออปิกซ้ำมันลาตีมาเลยว่ากินตะสุดตะว่านังในเสก็เจอเจตนามันมีตีมาตั้งกินอันมากินนั่นจึงมาซ้ำจักเลยขึ้นหักออกเลยความหลีความหวานมานั่นก็จักหมักมือกว่าอออย่าลาดความให้ก็อันเมือกนั่นเลยยินมันตักเฮ็ดอำโปหนังหือตีปิญญาอันปาในความเมานั่นอย่าไปไข่เสาลักอันมัดต้องกวักลิ้นอันปักไว้มือก่อนมันตั้งนั่นมันตั้งในนั่นอย่าไปซิมเอาตรงให้ตรงหน้าเขาเจออันผ่านปอผ่านเมนั่นลองมันจำเจ้าอันเฮแขนเขานั่นดันโคใหญ่เล่จักเตอร์อมูเขาอยู่ภายหนึ่งตั้งมือออกเอาโหเจอมือจับจ้อยตั้งอันสั่งสอนสูงมากนั่นแหละไหวหูมือจูความปิญญาตั้งอันหูอันแจงนั่นตะยังสั่งสอนสูงมากปันตีลูกอ่อนแลอย่าไปอยู่ปิกซ้ำเอาค้อนไว้โปเย็นมันสิก็มันตายเอาค้อนไว้โปเย็นมันสิเลเกเสนุกเอาอสักวิญญาณมันรถสิกันเมืองมรณะมรณะออกลูกใจกะเวโปหูเจอมามีหยันจึงหูเจอเก่าตักจมซื้อออกหมักลั่นเก่าตักสั่งซื้อเนื้อมืออันซบมือลัดความอันซื้อลีโยลีนั่นออกอย่าไปมีเจออันสีเกะเฮตาตัวเขาเจออันมีอภิญนั่นให้มีเจอเฉพาะอันโกเฮทาวราพระอยู่ตั้งวันตะขิงมืออันเต็บตัดอมูนั่นตะขอดถึงอมานคันเป็นแลลองตั้งอันมือมุงทามองทานั่นไลลูกใจเก่าถ่อมเอาความเก่าแลมีปิญญาสิแลให้หูใจมือจอมกว่ากันเนเส้นตั้งอันอย่าเส้นตั้งนั่นตะอย่าไปเฮ็ดก็เฮ็ดเสลุยกันตั้งเขาเจออันกินน้ำจะเปียดป่นหรืออีกตั้งเขาเจออันกินเนื้อป่นหรือนั่นก็อันกินน้ำจะเปียดป่นหรืออีกตั้งก็อันกินตั้งกินป่นหรือนั่นตะขอดถึงตั้งอันอยากอันผ่านแหล่เฉพาะอันนอนป่นนอนหรือนั่นจังเลยเอาพาแยกห่มอ่อถ่อมเอาความโปเมื่ออันเกิดเล่งมานั่นตะอย่าไปเฮ็ดอำโปหนังหือตีแม่เมื่ออันอาศักเหยนั่นซื้อเอาสมาตราตะอย่าไปขายเอาปิญญาอีกตั้งอันสั่งสอนส่งมาตั้งหยันตะก็อันเป็นโปก็อันซื้อต่อนั่นจักซื้อเปียวนาลงหลังเลยก็อันเกิดเล่งลุกอันมีหยันนั่นจักจมซื้อกว่าปืนลุกนั่นออกโปเมมาจักจมซื้อแหลกก็อันเกิดเล่งมานั่นจัก
สว่างเสือออลูกชายก็เวเอาหูใจมาอาปันตีเก่าตะให้หมักตามาด้วยมัดเส้นตั้งอันกว่านั้นสิกำด้วยแม่บอกยาเป็นเจ้าหนังห้องหนังคู่อันห้องหนังคู่อันลึกหนาแลเมยิงโลอันเป็นเจ้าหนังคมหนังลุกหนังลุกอันกิดอันกิดอันเก็บอันกิบอันเก็บนั่นมันจังล้อมด้วยอยู่เหมือนเจ้าหนังโจรนั่นแหละจังเฮ็ดให้คนใจอันจังเป็ดจังเหรียญนั่นอยู่แพ่อย่าแพ่นำขึ้นผู้เราจักมีอันไม่เจอหยับเจอผู้เรามีทุกข้าตั้งผ่านผู้เรามีตั้งอันพิดกันผู้เรามีตั้งอันใครเจอวนเจอผู้เรายังอันมีลองมันแลมีตั้งอันตื้ออันหมัดผู้เรามีตั้งอันหมักตาเลียงว่าในจำเปลี่ยนเขาจื้ออันกินน้ำจะเปียดอยู่หึงหนักตั้งเขาจื้ออันจังหาเอาน้ำจะเปียดอันล้อกันตั้งยานั่นอย่าไปรู้ไปด้วยน้ำจะเปียดอันเลียงไว้อันเงาอายองคือไว้อยู่กันเนกอกอันอื่นเข้ากว่าวันลีเจมลีนั่นกำลืนสุดมันจังคบขึ้นเจอหนังงูแลจังดอดเหมือนเจอหนังงูหายหมักดามาจักลูด้วยเมยิงหมักดามาจักลูด้วยเมยิงล่อแลหูจะมาก็จักหมอกหลัดนี้ความอันกดอันงอจักเปลี่ยนเจอหนังก็อันนอนกันในกลางปังไหลอีกดังก็อันนอนกันในโหเสาลางยานสังโพนั่นอมันคันเปลี่ยนเมื่อจักลาดว่าเขาป้อเยี่ยนเก่าเย้าคุยกับเก่าเจ็บเขาดำใส่แดงใส่เก่าเย้าคุยกับเก่าหูเก่าตักตื่นมามือเหลอเก่าซ้ำตักหาการแทงอยู่ดูก่อนว่าหนังไหนแก้มสุกต่ำกระนั้นลง24กระนั้นอ่อน1ต่อถึง34อย่าไปสีเกะแห่ตาโตเขาเจออันอัมตรานั่นอย่าไปมีอันโลใครมีอยู่ด้วยกันตั้งเขาเจอเขานั่นโหใจเขาแก่มปองให้เลยยะเปิ้นเปียดอยู่แลเขาจังเอาซบลัดความอันตักเฮ็ดเพใส่เปิ้นนั่นอยู่ไลป้าหยันสิแลเตเฮ็ดเฮินไลป้าตั้งหูตั้งหันสิแลให้มันไลมันเย้าโตไลป้าปิญญาสิแลให้ลุกเฮินตั้งหลายไลเตรียมไว้ตั้งคู่ขวางอันเถกขันแลลีถูกเจอเก็บเจอกูเบิงก็อันมีหยันนั่นมีตันโคแลก็อันมีปิญญาตั้งอันหูอันเจียงนั่นหาเตียนตันโคมันเขิงอยู่มาตักไหลมีตั้งอันเนตั้งในตั้งตึกซึกนั่นแหละตักไหลมีก้นอันปันตั้งแจ่มตั้งปองปูนอันตักเป็นอย่างญาณนั่นเป็นอันทรงหนาลงหลังปุนก็อันหมึกนั่นคิดถึงไรมันผุยซบซบมันไรกะตีในหูพักตูเวงก็อันจำปองให้ไรให้เฮ็ดลองตั้งอันลีนั่นจึงบนห้องหิกว่าก็นั้น
ก็อันเฮ็ดเพออตั้งแก้มดังปองก็อันหมึกนั่นปลาอเปียดแลก็อันเฮ็ดอำโปนหนังหืออยู่นั่นก็เป็นที่อันก้นลีหางเอ็ดเสร็จออโปมาเจอลูกเนอขิงมืออันอมูฮอดถึงนั่นจึงแหงมือเกออเกเสนุกเอาเขาจื้ออันเลยคำตั้งอันเอาออกว่ากะดีป่าเฮียวแลจำตั้งตักเลยคำตั้งตายนั่นตักเขาจื้ออันไปหวังวีหวังเวอกว่าจูกะดีอันเลยคำตายนั่นก็หำตักเฮแขนตะปิกซัมเมื่อลัดเลว่าเฮาอำหูว่าหนังในเสก็เจ้าอันใครเจอว่นเจอลุยสะโพกลางเจออยู่นั่นตักอำหูคือเจ้าอันเปิดเจอวิญญาณเมื่ออยู่นั่นอำหูคือมันเจ้าตักตอบแทนบันอัจจูอเปียดตีก้นหังเผอหังมันจอมกันหนังตั้งแก้มตั้งป่องมันมีนั่นอำจะฮือลูกใจก็เวกินน้ำพึ่งก็เปืออันมันเปลี่ยนอันลีนั่นตะกินโหน้ำห้องพึ่งอันหวานลีเจียมลีตีซบตีลิ้นเมื่อนั่นตะเหมือนเจ้าหนังนั้นเมื่อตักเลยผู้เลยเจียงหยันไว้กันเนอโหเจอเมื่อเลยพวกเมื่อทบหันเย้าจึงอายุตักหอดถึงตีเมื่อเลยลองตั้งอันเมื่อมุงทามองทานั่นตักอำไรลูกก็อันอำตราเว้ยอย่าไปหลอมด้วยขึ้นก็อันสื่อโตนั่นอย่าไปย่าเพียวเปียดตีอันมันกิ้งวับอยู่นั่นก็อันสื่อโตนั่นปิกซ้ำล่มต่อถึงฮอดเจ็ดปอกเสก็ซ้ำขึ้นลูกเลก็อันอำตราซ้ำตักเลยขำตั้งอันล่มตกใส่กันเนอลองตั้งอันอำลีออมืออันยันสู่มือล่มตกนั่นจึงอย่าไปจมเสือมืออันมันขี้ลึดแม่นนั่นก็อย่าไปมีเจออันสองเสือกูทาวราพระหูหันสีเลยังอำถูกใจเจ็บใจเลยใครตั้งใจไม่มันเจ้าเปิงสีมันนั่นตะอย่าไปไม่ใจก็ปือเขาจื้ออันอำตรานั่นอย่าไปสิเกะเฮ็ดดอกเขาจื้ออันให้อันเมิกนั่นลองมันจำก็อันอำตรานั่นอำมีอโยมือกำลืนหวานไฟเต้นก็อันหกอันให้นั่นตักหมดอลูกใจก็เวกูเฮทาวราพระอีกดังคนหอคำตักอย่าไปโลเลเฮ็ดก็เฮ็ดเซลุยกันดังเขาจื้ออันจังไข่ปุดแลลูกพื้นนั่นลองดังสองอันนั่นตักให้เพขี่ข้าหอดถึงแลผู้แล้วตักผู้เพอันให้ลูกให้เหลียวนั่นนอกเสนั่นลองตั้งอันจับแสงกันตั้งเขาชื่ออันมีปัญญานั่นจำตั้งอันทอกลุยหน้าคนเนอที่อันจีอย่างอมูนั่นอำทกอำดีก็อันลาตีก็อันอำตรานั่นเลยว่าเมื่อซื้อต่อว่าหนังในนั่นมีคนตั้งหลายตักเสซ้อมแลคนกูเจอกูมีตักลีห่างเอ็ดเสร็จเขาเจออันสูงมากต่างอเปียดที่ก็อันอำตรานั่นจำตักมีตั้งอันเจอสายาแลมังกลาตั้งลีตักตกหอดถึงกันเนือเขาก็อันจังคืนลัดความอันหมานอันเมียนนั่นเหมือนหนังไรขามตั้งอันซบตั้งอันนมซบนมปักนั่นมีแหงการงานมาไว้กะดีนอกตีปังแลบองแหงปุ่นมาไว้กะดีเนอให้
ในนาตะลื่นนั่นจังเฮ็ดเฮินดีอยู่ตะลองมันยังมีแลอย่าไปขำสักเสยอยู่ภายหนึ่งตั้งกวนเฮินจำกันตั้งเมื่อตักเอาซบมือเป็ดเหรียญปืนหื้ออย่าไปลาดเลยว่าเขาตักเฮ็ดที่มันจอมกาหนังอันมันเฮ็ดที่เขานั่นออกเขาตักตบเต้นปันอจุอเปียที่มันจอมกาหนังอันมันเฮ็ดสั่งนั่นออกว่าหนังในนั่นเผาหนึ่งเก่าในกว่ากะหิมตรงหน้าก็อันขั้นอันอื่นอีกตั้งกาหิมสวนอุเย็นสเปียดก็อันมีหยาดนั่นแลเลยหันมีตั้งอันโดนน้ำห่มงำอยู่หน้าลินห่มสมไว้ตั้งต้นน้ำลินอยู่โหเตียนหมักเห็นมันเกินปังไว้อยู่เกาหันแลใครเจอว่นเจอเกาลูด้วยแลไล่ขำเอาตั้งอันสอนเอาเพราะไม่ว่านอนกำอ่อนหนึ่งลูกก่อนรับกำอ่อนหนึ่งลูกก่อนเอามือหนังกันกอดกันกำอ่อนหนึ่งแลให้เลยนอนรับอยู่ก่อนว่าหนังในจึงตั้งอยากตั้งผ่านมาตะขอดมาเหมือนจะหนังก็อันกว่าตั้งไปตั้งนั่นอีกตั้งอันของโคมาซุมจอมนั่นตะขอดถึงมาเหมือนจะหนังคนศึกนั่นยามสุกต่ำกันนานลงสาวหาหัวข้อความสุขต่ำโซลหมดกันนั้นอ่อน1ต่อถึง28ความสุขต่ำคุณโซลหมดอันก้นเหสกิคุณหอคำเมืองยูตะเขากูเตรียมไว้นั่นจำตั้งอันสึงเมียบมูนั่นถูกกันมนพุงพระเป็นเจ้าแหล่ตั้งอันจะทำจะด้วยมูนั่นถูกกันตั้งมนพุงขุนหอกคำเมื่อนังตั้งอันสูงผ้ากลางหาวอีกตั้งอันลึกลินเมืองนั่นหูเจอขุนหอกคำนั่นก็จะทำจะด้วยแหล่มูไหลโปขาขีเขี้ยวออกเป็ดกันในเงินจึงดักเลยก็เลยหวานอันถูกกึ่งกันตั้งจางคำโปเปเพียวเขาชื่ออันตรานั่นเปียดสิกดีคุณหอคำจึงอยากจะปลังมันเจ้าตักเตอยู่ในตราอย่าไปยองโยตุเจ้าเก่ากดีภายหน้าคุณหอคำอย่าไปจุกอยู่กันเนเกกังก้นเหยื่อก้นหลงลองมันจำตั้งอันปืนลาตีมือเลยว่าขึ้นมากดีในเสกัมว่าหนังไหนนั่นยิ่งเขียนลีนาเสตั้งอันไล่คำตั้งอันปืนให้มือลงกว่าตีเตี่ยมกดีภายหน้าคนอันเมื่อไรหันหน้าหันตานั่นอย่าบีฮีบเน็ตให้ไรพิดกันเมื่อจักเฮ็ดจื้อหนังหือมืออันก้นเฮือนจำกันตั้งมือนั่นเฮ็ดให้มืออกอายเย่านั่นมือตึงปางต้องทำลองมูมือด้วยกันตั้งก้นเฮือนจำกันตั้งมือตะอย่าไปผุยออกนิยาตั้งอันเปิ้นเสิงเมียบไว้นั่นกูก็อันยินนั่นตักต่างเปียตีมือเลยมนเสรมือตักซุ่มเปียตาเสความอัน
ลาดมืออันขิงมันถูกนั่นเหมือนเจ้าหนังหมักขี้หนูคำอันคักจีห่างเครื่องไว้ใส่ไว้กันเนอลายเงินนั่นก็อันจางสั่งสอนสุ่งมาปันเสแค่ลีงามตีหูสีแค่ลีงามตีหูนั่นจางทอมเอานั่นเป็นเจ้าหนังปีหูคำอีกตั้งเจ้าหนังเครื่องคำเจ็ดนั่นตะมันอันตื้อเสียจานั่นเป็นเจ้าหนังตั้งอันกัดลีมวยหาใส่เนื้อขิงมืออันปัดเขานั่นที่เขาเจออันปล่อยเจอมันนั่นแหละจังให้เจอมันจังให้เจอเจ้ามันกัดลีเย็นลีก็อันอุบอัดแล้วว่าตักปันว่าหนังไหนแลยังอำปันเลยอยู่นั่นเป็นเจ้าหนังลมดังผ้าผลลมดังผ้าผลอันอำปาน้ำผลนั่นปอยืนขำอยู่หึงจึงตึกยงโจเอาคนไล่แลลิ้นอันหวานอันลีนั่นก็ตัดหนึ่งให้หลุบท่านปอหักทบน้ำพึงหือกินให้ก็ปออิ่มปอเต็มปออิ่มปอเต็มก๋วยตะปอกินป่นกินเลือจึงตักมือจานแลหักอย่าไปให้ตีนมาไล่หยิบกะดีเฮือนก้นเฮือนจำกันตั้งมานั่นคือยายกูมันตักมือจานมาแลจังก็อันขามสักเสอันอำจื้ออำเจออยู่ภายหนึ่งตั้งก้นเฮือนจำกันตั้งมันนั่นเหมือนจะหนังค่อนเล็กหลับแล้วอีกตั้งปืนอำปลายแหลมนั่นตั้งอันยุ่มก็อันเสียจางลู่นั่นในขิงมืออันอมูหอดถึงนั่นเป็นเหมือนจะหนังเคียวมังอีกตั้งป้องตีนจุดกว่าหลุดกว่านั่นก็อันเหตุความดีก้นอันไม่เจอขี้เจอนั่นเหมือนจะหนังก็อันถอดโคนุ่งโคมันในขิงกัดอีกตั้งก็อันเอาน้ำมุกส้มหุดใส่กันเนื้อยำลิบนั่นโปยันสูมาต้องไม่ตั้งกินตั้งครบจึงเฮ็ดเล่งเฮ็ดลูตาโปมันต้องไม่น้ำจึงปุ่นมันอันมันปุ่นมันเฮ็ดปันตักกินมันตักกินตะโปเฮ็ดเช่นนั้นจึงมาตักเอาถ่านไฟกองเสาไว้ก็เนื้อโหมันแลถาวราพระก็ตักชาสูตีมือเจ้าหนังอันลมตั้งห้องจังป้าเอาน้ำผลมานั่นลิ้นอันเสยงปงจ้านั่นจังป้าเอานาไข่จิตมาตั้งอันอยู่กันเนื้อมุงเฮินในจอกในเจียงนั่นยีเคนลีนาเสตั้งอันอยู่เลยกันตั้งมียิ่งอันจังเฮ็ดตั้งอันพิษกันเฮินอันก้นเฮินก้นเยนำหนานั่นความสตางเสียงข่าวอันลีอันงามอันลุกสีกะดีเมืองอันไก่หอดมานั่นเปลี่ยนเจ้าหนังน้ำอันกัดลี
นั่นที่ก็อันอยากนำนั่นก็อันซื้อต่ออันล่มตกกะดีภายนาก็อันอำตรานั่นเปลี่ยนเหมือนจะหนังน้ำออกหูอันขุนโอนอีกตั้งน้ำหมออันดูเนานั่นตั้งอันกินน้ำพึ่งป่นเหลือนั่นอำถกอำลีเหมือนจะหนังนั้นตั้งอันก้นหามุนสรีตัวเจ้าเก่านั่นอำมีมุนสรีก็อันอำชุกเจอตัวเจ้าเก่าไว้ไรนั่นเหมือนจะหนังเวงอันลำเวงมันปังลุเลเป็นประโหประหาอยู่นั่นแกมสุกต่ำกะนั้นโล26กะนั้นอ่อน1ต่อถึง28เจ้าหนังมวยหาเนื้อขิงไม่อีกดังเจ้าหนังนำผลเนื้อขิงอันปัดเขานั่นก็อันมึกนั่นอำถูกคำเอามวลสรีเหมือนหนังอันนกจอกเลนกจอกเลกว่าจูกาตีกูเลียนอยู่นกเว้นก็มินกว่าอยู่นั่นตั้งอันยังมีลองมันเลยกินว่านั่นจางฮอดจางถึงค่อนหอถูกลีปุนมาสายกับถูกลีปุนลีค่อนไหวถูกลีปุนเปหลังก็อันมึกนั่นอย่าไปจอมสะโพกก็อันมึกนั่นสีเลขึ้นเกขึ้นหลีดความมันกูเมาตักเหมือนกันตั้งมันจอมเจอสะโพกก็อันมึกนั่นสีเลเกลีดความมันตะป้อมนั้นมันตักทางมันมีปิญญาสื่อนาเตตามันก่อนเอาความอันสั่งอันอับปันกว่าก็เนื้อมือก็อันมึกนั่นเหมือนหนังเต็บดินมันเปียดแรงสดกินตั้งอันให้มึกนั่นตั้งอันก้นมึกลาดความสุกดำนั่นเปลี่ยนเจ้าหนังตั้งอันยุกดินก็อันดินแก้งดินกุกนั่นตั้งอันปันมนสรีที่ก็อันมึกนั่นเป็นเหมือนหนังหมักหินอันมัดเสาไว้กันเนื้อโยงอันทิมนั่นสุกตามอันมีกาเนื้อซุปก็อันมึกนั่นเป็นเหมือนเป็นเจ้าหนังน้ำอันจกมือกนเมาเหล่าก็อันจางเอางาเอาก้นหมึกอีกตั้งก้นเหล่ก้นลาวนั่นเป็นเจ้าหนังก็อันเอากังเอากุ้งปึดยื้อตื้อหมัดใส่ก้นตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นเจ้าหนังมันมาจางขึ้นเจ้าหนังอันมาจางขึ้นกินหากมันนั่นก็อันหมึกนั่นจางขึ้นเฮ็ดอันหมึกพอมีเสก้นทางมันมีปิญญาจึงขว้างอันลีมองทาตีก้อนนั่นก็อันหมึกนั่นยิงเค้นลีหนาเสตีก้อนนั่นก็อันข้านอันเอินนั่นจางลาดเลยว่าสังสีมีการนอกปุ่นสังสีมีการเนยตาเนยตั้งหลายว่าหนังไหนเจ้าหนังอันมาพักดูปันอยู่กะที่อันต้องเสือดินมันนั่นกะที่อันต้องเสือดินมันนั่นก็อันข้านอันเอินนั่นจังปันอยู่กะหือที่นอน
อยู่กันเนือตีนอนมันออกก็อันคาดอันเอินนั่นเอามือมันจกเข้ากันเนอโมเลยมันยินเปลี่ยนอันหยับใจให้เลยขึ้นเอาออกเลยปอนเสือกันเนอซบมันนั่นออกก็อันคาดอันเอินนั่นจางถางมันมีปิญญาหรือด้านหนาสีกลเจ็ดก็อันจังผุยออกเนบยาลองมันตั้งหลายมันไหลนั่นออกก็อันไปจอมตั้งกว่าเลยโลเลลุยกันตั้งอมูเปิ่นอันจับแสงกันตั้งมันนั่นเปลี่ยนเหมือนเจ้าหนังก็อันกำตึดมาหูหมามันนั่นออกก็อันเพียดเหรียญก้นเฮือนจำกันตั้งมันเลยว่าเกาเย้าหยอกเลียนก้อยใจคือว่าหนังไหนนั่นเปลี่ยนเหมือนจะหนังก้นหย่องอันจังยื้อเลียมไฟแล้วปืนกลางแล้วเพอันจังตายแล้วนั่นเจ้าหนังอันป้อมีพื้นจึงไพจังตายนั่นป้อมีก็อันเสียยงปงเจ้าจึงตั้งอันพิษกันจังฐานเย็นเจ้าหนังอันฐานมีปองเฮ็ดฐานไฟอีกตั้งเจ้าหนังอันพื้นปองเฮ็ดไฟนั่นก็อันจังเฮ็ดตั้งอันเทียงกันนั่นจังปองเฮ็ดตั้งอันพิษกันความก็อันเสยงปงจ้านั่นเป็นเจ้าหนังตั้งกินย่อยอันหวานอันมันเลยเข้ากว่ากันเนต้องมากันเนต้องเนปุ่มนั่นซบอันหักอันปาตั้งหูใจอันให้เมือกนั่นเป็นเหมือนเจ้าหนังพักหมอเอาช่อนื้นไว้ก็อันไว้ดังพิษนั่นจังเอาซบมันทิมไว้ไว้แลจังเอาสะโพกอันเปียดอันเหลียนสึงเม็บไว้กันนะมันความก็เจ้าหนังนั่นปิกซ้ำวันเสก็อย่าไปยุ่งกันนะโหใจมันนั่นมีลองตั้งอันลีหังอิดเสร็จเจ็ดปาตั้งอันจังปืนนั่นจังเอาตั้งอันเป็ดอันเหรียญ10 เมตรไว้แลเป็ดตู้เสือกมันนั่นตักไล่ขางตั้งอันผุยออกในปยากะดีภายหน้าปริกสัตว์ก็อันขุดลุกนั่นตักตกเสือกันเนมันแลการเนื้อก็อันกิ่งหมักหินนั่นก็หมักหินตักขึ้นกิ่งเสือลิ้นอันจังลัดมูสานั่นจังยินจังเขาเจออันมันนิกจากเย็นเซนั่นแหละซุบอันจังเขียววอนนั่นก็จังยาผิว8แก้มสุกต่ำกันนานลง27กันนานอ่อน1ต่อถึง27อย่าไปอุบอัดลองวันมือผูกเมื่อหูไหลลองอันในวันวันหนึ่งกุ้ยตักเป็นมาจึงหนังหือนั่นให้ปืนยองย่อมือสีกำซบมืออย่าไปยองย่อตูมือสีซบมือยังยองย่อตูมือแหล่ให้ปืนอันจับเสียงกันตั้งมือนั่นยองย่อมือตะหมักหินเป็นอันนักแหล่ทรายเป็นอันหิวนักหนาโตซะก็อันเมือกนั่นจำยิ่งแค่นักหนาเสี2 เปิงนั่นมาหน้ามีสะโพกอันจำเฮืองหนาแลโตซะจังเฮาจำหนาเจออัน
อันสิเกะเฮตาจำผู้เลอตักจุกอำคำตั้งอันสูงมาต่างอเป็ดทางซานั้นยีเคนลีนาเสตั้งอันหักเปียงเด็ดนั่นออกห้อยเจ็บห้อยต่ำอันโปะเสพปันนั่นจังยุ่มไลอยู่แลยันสู่ตักปันตั้งจุบตั้งหนมคือเยอะๆโหเจออันกินแลอิ่มเย้านั่นจังมือจานโหน้ำโฮงพึ่งแลก็อันต้องไม่ใส่เลือดจ้ำจังทางเครื่องเปิงอันขมกามีนั่นหวานก็อันจุนเป็ดดีอยู่มันสิแหล่กว่านั่นเป็นเหมือนเจ้าหนังนกอันจุนเป็ดหางมันเสกว่านั่นเจ้าหนังอันน้ำมันหอมอีกตั้งน้ำสาให้โหใจจมซื้อนั่นตั้งอันก็เสหักหมจมตอนแลปันตั้งย่ำตั้งปองนั่นจังให้จมซื้ออย่าไปจุนปีเป็ดก็เสมืออีกตั้งก็เสปอมือเนื้อขิงมืออันอมุฮอดถึงปีมือนั่นมืออย่าไปเข้ากะกันเนื้อขึ้นปีขึ้นน้องมือโกนขึ้นจำกันอันมีจำมือนั่นอีแค้นลีนาเสพี่น้องอันมีดีมีไก่กันตั้งมือนั่นลูกใจกะเวให้มือมีหยันตะเจอให้เจอเกามีตั้งอันจมอันเสื้อทันปอให้เกาเกดิดไหลความก็อันเสซ้อมเก่านั่นตะก็อันมีสมาสตินั่นผู้หันอมุแลจางเด็ดเมียบอยู่ก็อันงืออันงะนั่นจำจังกว่าการนังอันกว่านั่นอยู่แลทบอมุซิมเอาพามไหมก็อันจังหับตุงเอาปุนก็อันมันหูจักนั่นตะเอาของคูก็อันหับตุงเอาปุนเมยิงโลนั่นตะก็อันลูกกลางในเจ้าเสเลเอาดังเสียงอันใหญ่หนักปันดังลีดีก็เสมันนั่นเดลัยมาเปลี่ยนตังอันเฮ็ดอันกินอันวานั่นเมอันจางเทียงจางพิษนั่นเหมือนเม็ดผลอันหยดโหตกอยู่ติ๊กในขิงผลนั่นก็อันหำตับให้แขนมันนั่นเหมือนหนังหำตับให้แขนล้มแหลมเหมือนหนังมือยิบกำน้ำมันนั่นเหมือนเจ้าหนังเล็กเฮ็ดให้เล็กพายลีเหลี่ยมลีนั่นก้นจังเฮ็ดให้ก้นกัดเขียนลีก็อันเปิดตุยก็อันเปิดต้นหมากหรือสร้างพ่ออยู่นั่นไล่กินหมากต้นนั่นแหละก็อันเฮ็ดปองอมุเจ้ามันอยู่นั่นจังไลมุนสรีเจ้าหนังนำให้หันนาเจ้าหนังนำให้หันนาก้นนั่นหูเจอก้นให้หันใจสะโพกก้นเจ้าหนังตั้งตายอีกตั้งลูกตั้งเหลียวอิ่มเจอไรนั่นหมักตาก้นก็จังอิ่มเจอไรหมุนเหมือนหนังเมืองเปลี่ยนเหมือนหนังเมืองเปลี่ยนปุ่นอันตักเจ็ดเงินมาเงินขานั่นเหมือนหนังมือเปลี่ยนปุ่นอันตักเจ็ดเงินขาเงินแหล่
มุกไผเปลี่ยนปูนอันจักเจ็ดคำขาคำนั่นก้นเลยขามตั้งอันเจ็ดอันถามจะถามเจ็ดด้วยเลยตั้งอันปืนยองยอนั่นออกปิกซ้ำเอาก็อันหมึกนั่นใส่กันในโคกเอาสักตำด้วยกันตั้งเข้าเปิกนั่นเสก็สะโพกตั้งอันหมึกมันนั่นอำจางออกเสกันเนมันใกล้คัดเจอไฮไลท์หู้ลองผงโซมาตะผงวัวมาจนนั่นก็รู้ด้วยจีจอดตะจีจิมอำจางตีอยู่ตาเสปันกุมสารผูก็อำจางตีอยู่ดีก้นกูโจกูปันสิบตามเยอะเกยาเกจังหายลายกว่าแลเยอะหนุ่มกิงหนุ่มจังโปเป็นมาออกตุนเล็กตุนอ่อนกาเนื้อลอยเนื้อกุ้งก็ไลซิมไว้ออกโซอ่อนตั้งหลายเป็นปูนตั้งนุ่งตั้งใหม่แลเป๊ะตั้งหลายก็เป็นปูนอันตักเพกาขันกวักลินออน้ำนมเป๊ะตักโปตักกลุ่มปูนอันเมื่อตักกินปูนอันกุนเฮือนกุนเยเมื่อตักกินปูนอันตักเล่งหลูข้าแม่ยิงเมื่อจืนนั่นอยู่อแก้มสุกต่ำกันนานลงเศร้าเปียดกันนานอ่อน1ต่อถึงเศร้าเปียดก็อันอำตรานั่นปิกซ้ำอำมีก็อันลึบจอมลำจอมสิก็ตักปลายแลก็อันซื้อต่อจำจางหัดหานเหมือนเจ้าหนังสังสีอก็เพื่ออเปียดก้นวานก้นเมืองแลจังมีคุณนำหนาอก็เพื่อก็อันมีหยันตั้งปิงหยาตั้งอันหู้อันแจงนั่นมันเมืองกัดเย็นออกเจ้าคุณอันนิกจักเนียนเชเขาเจออันอยากอันผ่านนั่นเป็นเหมือนเจ้าหนังน้ำผลขมอันอำให้ตั้งกินไล่กึดแก่นลาแลผิวกว่ามดเสียงนั่นออกเขาเจออันจื้นเป็ดตะลานั่นจางยองย่อเขาเจออันอำตรานั่นแหละเขาเจออันเป้าจอมตราอยู่นั่นจำจางเฮ็ดคัดกันดังเขานั่นออกเขาเจออันอำตรานั่นอำจางหู้ตั้งอันจีอย่างจอมหนังตราเขาเจออันหาเอาถาวราพระนั่นจำจางหู้ตั้งอันจีอย่างกูเจอกูเปิงออกตั้งอันยักผ่านก็เปืออันจอมเสียนตั้งอันเจจุ่มนั่นยิ่งเขียนลีเมียดนาเสตั้งอันจังมะจังมีในตั้งอันจอมเสียนตั้งอันกดอันงอนั่นออกก็อันเป้าตราอยู่นั่นเปลี่ยนลูกใจอันมีปิญญาแลก็อันเฮ็ดเสเลยกันดังเขาชื่ออันกินป่นกินหรือนั่นจำจางให้โปมันอกอายออกก็อันเอาอัตตูอเมียดขี้เงินอันอำตราแลให้ของคู่ใหญ่เพตูตอนมานั่นเปลี่ยนตั้งอันจู้หอมไว้ปูนเปิ้นต่างก็อันมออีรูเขาชื่ออันอยากอันผ่านนั่นออกก็อันวายหูมันเปียดเสตรานั่นปิกซ้ำมันสุดองเสก็ความพัฒนามันเป็นอันลีหังเอ็ดเสร็จเป็นลีหังเอ็ดเสร็จออกก็อันเฮ็ดให้เขาชื่ออันซื้อลีโยลีเลยเวเปิงกว่าจอมเสียนตังอันอำลีนั่นตักตกใส่กันในขมในลูกอันมันขุดนั่นออกเขาชื่ออัน
สะโพจีจุ่ม นั่นจำตักเลยคำอมวยลองตั้งอันลีออก็อันจังหมักจังมีนั่นจังทางมันมีปิญญาซื้อหน้าไตตามันแลก็อันยากอันผ่านยันลีนั่นจำจังเจ็ดถามเจ็ดตุยมันออกมืออันเขาชื่ออันซื้ออันโตนั่นเป็นแหนงนั่นจึงมีดังอันซื้อจมนำหนาแลมืออันเขาชื่ออันอำตรานั่นฮอดถึงตั้งอันอุปเปิงนั่นจำควรดังหลายไล่ไปไล่ไปเด็ดไปเมียบอยู่ออก็อันเสิงเมียบอเปียดมันไว้นั่นไล่ไล่ลีไล่เป็นแลก็อันผุยออกในยาอเปียดแลจุนเป็ดนั่นจำตักไล่คำกรุณาเจ้าอก็อันโกเฮทาวราพระอยู่ตาเสนั่นมีมังกลาแลก็อันให้โหใจมันแก่นแข็งนั่นจำตักทบเพอุปัตอขุนอาธรรมะอันอุปเปิงกุนเมืองอันยักอันผ่านเจ้านั่นเป็นเหมือนเจ้าหนังสังสีอันห้องข้างอีกทั้งมีอันแหลกกว่าอยู่นั่นคุณอันมีญาณนั่นเป็นก็อันจังนิกจากเงินเสนาลงลางแลคนอันจังสับโลภะนั่นจำโจอาศักมันตักยาวยืนก็อันไรคำกอบเอาอาศักเปืนตายนั่นจักไรขนเลียนจูขมป่าเหียวผู้เลยอย่าเบแห่เบแขนมันก็อันจอมเส้นทางอันสื่อลีโยลีนั่นจักหลอดเพแลก็อันใจกดใจงอนั้นจำจักเลยล่มตกใส่กันเอาเส้นทางนั่นก็อันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านั่นจักมีตังกินตังครบเลิงหนาแลก็อันจอมหลังเขาชื่ออันลายอำปองลองกาสังนั่นจำตักอิ่มเตรียมไว้ตั้งอันอยากอันผ่านก็อันเปิดเสียใจอยู่หน้าลงล้างนั่นตักมักมีเหลืองเตรียมไว้ตั้งลีมังกลาแลก็อันฮิบเน็ตเฮ็ดให้จังมีนั่นจำกลางหลอดตั้งอันต่างอเปียดตั้งอันทอกลุยนากวนนั่นถูกลีลองมันจำกวนจางเฮ็ดตู้เสรกให้ไล่เขามุนออกผักเนื้ออ่อนผักเนื้อปดหนึ่งนั่นก็อันฮิบเน็ตให้มักเฮามีนั่นจังมีตาอันให้อันเมึกแลจังผู้ลองอันกำลืนตะขอดถึงตั้งอันอยากอันผ่านนั่นก็อันสั่งสอนสูงมากต่างอเปียดนั่นกำลืนยีเคียนตักเลยขามเกจูนาเสก็อันเอาลิ้นมันแลโควอนเปิดนั่นก็อันหิมเอาหงเอาของโคโปเมมันแลซ้ำว่ามีอเปียดกุยว่าหนังในนั่นเป็นก็เสจังก็อันยาผิวเป็ดนั่นก็อันนำมักโลผ้านั่นนำมักโลผ้านั่นจางเฮ็ดตั้งอันพิษกันแลก็อันอิงปึงถาวราพระอยู่นั่นจังขึ้นอย่าเหลืองใจก็อันอิงปึงโหใจดูเจ้าเก่าอยู่นั่นเป็นก็อันหมึกแหลกก็อันปาตังปิญญาสติกำจังนั้น
จังหลอดเพอก็อันเพจอนยืนแม่งที่กวนอยากกวนผ่านนั่นตักอำโลแทงเสจื้อเสเมียวก็อันไหวหน้าเวเปิงกวนอยากกวนผ่านนั่นจำตักเลยขามตั้งอันกินว่านำหนาอมืออันเขาจื้ออันอ่ำตราหอดถึงตั้งอันไลอุปเปิงนั่นจึงคนตั้งหลายไลไปเด็ดไลไปเด็ดไปเมียบอยู่แลเมื่ออันเขาหอดถึงตั้งอันลู่แล้วนั่นจำเขาจื้ออันซื้อตอนั่นเหย่อเพนำกึนมาแก้มสุกต่ำกะนานลงซาวเก่ากะนานอ่อน1 ต่อถึงซาว7ก็อันไล่ขามตั้งอันสั่งสอนสุ่งมาอยู่คือยาวๆสิก็ยังให้คอมันเกียนแข็งอยู่นั่นยังมีดีอิงปึงแลตักไล่ขามตั้งอันหักฮิกลู่เหลียวเปียดกำเหลียวมืออันก้นสื่อโตไล่อักขว้างนั่นจึงก้นวันก้นเมืองต่างหลายจมซื้อแลมืออันก้นอันอ่ำตราไล่อุปเปิงนั่นจำก้นวันก้นเมืองต่างหลายไล่ไม่เจออยากเจอก็อันถูกเจอเกียกเจอหยานนั่นจางให้โปมันจมซื้อแลก็อันเฮ็ดเสลุยกันดังแม่หมอกยานั่นจำจางให้ของโคเสียงมดคุณหอคำอันจีอย่างจอมหนังตรานั่นจางให้วันเมืองเดอยู่แลคุณหอคำกินสู้กินหลับสองนั่นจางปินความวันเมืองจางปินความวันเมืองเป็ดก็อันเคียวเลียนกุนเฮือนจำกันตั้งมันนั่นเอาเคกี่เพไว้ปุ่นดินมันในตั้งอันกุนหุกกุนให้ผิดเบิงนั่นมีจังอันมีตั้งอันกลางตรงเหี้ยวไว้อยู่แลก็อันซื้อต่อนั่นจางเฮ็ดความอันสองซื้อหน้าลงหลังนั่นก็อันซื้อต่อนั่นจังใครเจอว่นเจอลุยมู่เขาเจออันอยากอันพันนั่นแลก็อันอ่ำตรานั่นจางหาเอาตั้งอันหู้อันแจงลองมันตั้งมันเขาเจออันเฮ็ดโป้หนังคืออยู่นั่นจางเอาไผ่จุดเวงเลยเขาเจออันมีหยันนั่นจังใส่โตสะจังไม่ตั้งเจอไม่ใครจะเปียดโปก็อันมีหยันนั่นเป็นมู่กันตั้งก็อันหมึกจึงกุนหมึกนั่นมันเจอไม่ใครจะเสียว่ามันยุ่มคูเสียมว่ามีดีอันตักเย็นเขาเถื่อนจางถอกเลือดกวนเป็ดนั่นจางยินจังก็อันจีจุ่มแลเขาเถื่อนซื้อลีโยลีนั่นจางหาจ้อยหาแถมอาสักเปิ้นก็อันหมึกนั่นจางเอาโตสะจางเจอไม่มันกามีนั่นผุยออกในปยานั่นแหละก็อันมีหยันนั่นจางเอาเสริงไว้เสียมไว้แลให้มันถัดมันเย็นโป้คุณถ่อมเอาความมู่สาจึงคามันกวนมันตั้งเสียงตั้งลง
เป็นกุนให้กุนหมึกอ่อดีก็อันยากอันผ่านดังก็อันนิกจักเงียนเซนันทาวราพระอีลูปันอันเลี้ยงตีหมักตาสองขานั่นเหมือนกันอ่อยาจ้าปลังคนหอคำอันจีอย่างตลาที่เขาเจออันยากอันผ่านซื่อๆต่อๆนั่นจางเตยูดาเซอัมทัดอ่อค่อนไว้อันสั่งสอนทรงมานั่นจางให้ญาณเพน้ำขึ้นมาแลลูกอ่อนอันอยู่กลางใจมันนั่นจางให้เมมันไหลอกไหลอายออกมืออันก้นอันอ่ำตราอย่าเพน้ำขึ้นมานั่นจึงอเป็ดตั้งอันปุ่นหรือก็จางอย่าเพน้ำขึ้นมาแหล่ออกกุ้ยกะเขาเจออันสีดอนั่นตักเลยหันตั้งอันเขาล่มตกนั่นออกสั่งสอนสุงมาลุกใจมังตะปอเฮ็ดเจ้าหนึ่งนั้นจึงมันตักปันตั้งนิ่มใจดีมาออกหรือเสนั่นอำกามันตักปันอขว้างอันใจลีสว่างลีเสือนั่นออกปอเปียติกเจ้าอำมีจึงคนดังหลายเฮ็ดกรรมใจเขาอยู่แลก็อันเปิดถ่อมตราเจ้าอยู่นั่นจำมีมังกลาอเอาดังความกุยแลสั่งสอนสุมาคาแลอำแลกลายไล่มันนั่นปิกซ้ำหู้แจงเสกยังอำถ่อมเอาแลตักอยู่จองเมื่อหันก็อันยังมีสติแลสวบเผาความเผานั่นหือขว้างตั้งอันมุงทามองทาในกวนอันเมือกนั่นอีแค้นมีนำนาเสกันในก้อนนั่นข้าอันไล่ขามตั้งอันเล่งอยู่เจมืออ่อนดังนั่นกำลืนดักไล่อาราลูกใจก็อันเจอไม่ไข่จ้านั่นตึกโยงตั้งอันพิษกันแลก็อันโตซาออกนั่นเตรียมไว้ตั้งอันป้นอันเลือนำนามานะตูเจ้าเก่าตักแค่ตูเจ้าเก่าตกตีเตรียมแลก็อันโหใจแค่แดมนั่นจำตักไลมุนสรีก็อันเพแมงของโคเรกันดังผูลักนั่นเป็นก็อันจังอาศักตูเจ้าเก่าแลปิกซ้ำมันยินความอันเดิงว่ากินว่านั่นสิก็มันอำผุยออกนี่ปยาไหลตั้งอันกูเฮก้นนั่นจังกวางตรงเหี้ยวไว้แลก็อันอิงปึงถาวราพราอยู่นั่นจำตักกลางหลอดดังเพก้นนำหนักจังคัดใจหาเอาเกจูตั้งอันคนเฮ็ดกุยกะถาวราพระจีอย่างอัมมูคนดังหลายก็อันอัมตรานั่นเป็นที่อันก็อันจอมตราลีหังเอ็ดเสร็จแลก็อันซื้อโยโย่นั่นก็เป็นที่อันก็อันอัมจอมตราอันลีหังเอ็ดเสร็จแก้มสุกต่ำกันนั้นลง30หูคอความอากุระกันนั้นอ่อน1ต่อถึง33ความอากุระลุกใจอยากเกอันมันลัดดีอีศิละตั้งอุกละนั่นจำเกาเป็นก็อันหูสังเสเปินนั่นเกามีตั้งหูตั้งหันโกนเกาสอนเอาปิญญาตรา
เกาอำหู้แจ้งลองตั้งอันมดจังตั้งหลายผู้เลยขึ้นกันเนื้อผงกลางเฮาสีแลซ้ำขึ้นลงมาผู้เลยเอามือดูเจ้าเก่ายิบกำเอาล้มผู้เลยเอาน้ำตั้งหลายปุกห่อใส่ไว้กันเนื้อโคนุ่งตั้งไหมมันผู้เลยให้หิมเหรียญสุดลินเมืองกามีนั่นเดอยู่ปอมาหูจือเสียงมันดังจือเสียงลูกใจมันจึงลาดปันเก่าเสกำความพระเป็นเจ้ากามีตั้งเสียงตั้งลงเป็นอันมุดเสาเลมันเจ้าเป็นเครื่องอันเฮหลักหนักที่เขาเจออันยิงปึงมันเจ้าอยู่นั่นอย่าไปทับเสือแถมอย่าไปทับเสือแทงตีความมันเจ้ากูมันเจ้าตักต่างอเปียดตีเมาเลยเมาตักเปลี่ยนก็อันลัดมูสาข้าเจ้าย้อนสู้ข้าเจ้าย้อนเอาสู้สองป้าตีเจ้าเฮาตีข้าจูอันข้าเจ้าไปตายจึงแค่นโดอย่าไปเถงเป็ดสิกำตีข้าเอาอนัตตะตั้งมูสาไว้ไก่กันตั้งข้าเจ้าสิกำตีข้าอย่าไปปันตั้งอันอยากอันพันอีกตั้งอันมากอันมีตีข้าเจ้าแค่นโดปันตั้งกินอันดันปอกลุ่มเล่งอาศักนั่นกุยสิกำดิกตีข้าป้อมนั้นกูข้าเจ้าตักเต็มทนเหลืองเจอหนาแลตักเถงเป็ดเจ้าเฮาเลว่าทาวราพระจำเป็นผู้ละว่าหนังในที่ข้าอำนั้นก็กูข้าเจ้าตักอยากตักพันหนาแลลักเอาของโคเปิ้นเสแลตักเอานามะจิเสงพระเป็นเจ้าออกซบว่าความมูสาที่ข้าอย่าไปฆ่าจือขายเสียงก็อันเป็นข้านั่นกะดีเจ้ามันกูมันตักกินลากินว่าเมื่อแลอเปียดตะขอดถึงตีเมื่อมีโกนเมียวอันจังกินลาโปแลอำปันตั้งลีตีแม่มีโกนเมียวอันทางดูเจ้าเก่ามดเสือสื่อหน้าเต้าตาดูเจ้าเก่าแลยังไปล่างสุกเป็ดเสตั้งอันกูอันเกิกดูเจ้าเก่าแลอยู่มีคนเมียวอันมึนตาเขาสูงหน้าลงล้างแลยึกยองหิมตาเขาไว้มีคนเมียวอันเตรียมไว้ดังเขียวอันเหมือนเจ้าหนังมิดเขียวลงอันเหมือนเจ้าหนังหลับแล้วปุ่นอันตักคบกินเขาเสื้ออันยักอันพันเป็ดเสกันเนือลินเมืองตั้งเขาเสื้ออันจุดอันหลุดเป็ดเสกันเนือคนตั้งหลายนั่นมีหนึ่งตัวปิ่นนั่นมีลูกยิงตัวปิ่นนั่นมีลูกยิง2 ตัวอันว่าปันเสกำว่าอย่างไรนั่นลองตั้งอันอโลซันตะอัมเปไล3 ป้ากาลองตั้งอันจังว่าโปตะว่าอย่างไรนั่น4 ป้าจำป่าเหี่ยวป้า1ต้องมียิงอัน
มันมีลูกนั่นปาหนึ่งลิ้นอันอิ่มน้ำไหลนั่นปาหนึ่งไผอันจังว่าโปตะว่าหนังในนั่นปาหนึ่งมักตาก็อันเย้าอันหยอกโปมมันเลเฮ็ดโปหนังคือตีตั้งอันถ่อมเอาความเมมันนั่นกาลำลงอันกว่ามาอยู่กาติเนคงเนหุยนั่นจักเอาออกแลล้างตาตั้งหลายตักอ่อนกันกินลองตั้งอันหยันเกาขึ้นถึงไรขึ้นถึงไรนั่นมีสามป้ากาลองตั้งอันเกาหูแจงไรนั่นมีสี่ป้าจำห้อยตั้งอันล้างตากว่ากันในรวมนั่นป้าหนึ่งห้อยตั้งอันงูกว่ากันเนหมักหินนั่นป้าหนึ่งห้อยตั้งอันคือสังโพกว่ากันในปังไหลนั่นป้าหนึ่งห้อยตั้งอันผู้ใจกว่าลวยกันตั้งผู้สาวนั่นป้าหนึ่งห้อยตั้งเมยิงอันมีโผอยู่เลยเรียนโผนั่นก็หนึ่งเหมือนจะหนังนั้นมันกินตั้งครบเสียเย้า7 ศพ 7 ปากมันสีแล้วว่าเกาเฮ็ดตู้เสรกสังกุยว่าหนังไหนลองตั้งอันสั่นไว้ค่อนเข่าลิ้นเมือง3 ป้ากาลองตั้งอันลิ้นเมืองคำไหล4 ป้าจำคาอันเฮ็ดขนนั่นป้าหนึ่งก้นหมึกอันได้กินอิ่มกินเตรียมนั่นป้าหนึ่งมียิ่งให้อันเอาโผนั่นป้าหนึ่งคามียิ่งอันได้คำเอามวยเจ้านางมันนั่นป้าหนึ่งลองตั้งอันเป็นอันเล็กอันอ่อนกาเนลินเมืองในเสก็มีปัญญานาลงลังนั่น4 ป้าจำหมดอันเป็นมิวอันมีเอ็นมีแห้งสิก็จังปองเฮียนปองเมตั้งกินเขาไว้เนื้อมืออันเป็นขิงแห้งนั่นป้าหนึ่งปางใต้ผ่าสาผ่านปางใต้สาผ่านอันเป็นมิวอันเกียนแข็งสิก็จังแค่ดีอยู่กะดีหมักหินหมักผานั่นป้าหนึ่งเมียงเกียงอันมีเจ้าคนสิก็จังเฮ็ดตาเสแลกว่ากับตำกันนั่นป้าหนึ่งจึงเฮิรนอันเอามือกอบยิบแลจังอยู่กันในคุณหอคำตั้งหลายนั่นป้าหนึ่งลองตั้งอันกว่าลีงาม3 ป้ากาลองตั้งอันกว่าหางลีหางงาม4 ป้าจำสังสีอันเอ็นแห้งยาวหนาเสดเรกสันตั้งเสียงตั้งลงนั่นจังเวปึงนาผู้ไหลนั่นป้าหนึ่งมาซึกป้าหนึ่งเป๊ะโปป้าหนึ่งคุณหอคำอันผู้ไหลหำตับเฮแขนไหลนั่นป้าหนึ่งโปมือยุกยองตูมือสีเลเฮ็ดแมนลองตั้งอันมึกโปมือกำปองตั้งแก้มตั้งปองอันลีงามจึงเอามือมาต้มซุปมือตั้งอันเตาน้ำนมนั่นจางให้โทปัดออกแลตั้งอันลิมตึดคูหลังนั่นจางให้เลือดออกเจ้าหนังนั้นตั้งอันตึกยงโตซานั่นเฮ็ดให้ตั้งอันพิษกันออกยามสุกต่ำกันนานลง31
กระนานอ่อน1ต่อถึง31หัวข้อความคุณหอคำลีมวยละคุณความขุนหลงลีมวยละอันแม่มันเจ้าสั่งสอนปันดีมันเจ้านั่นจำลูกใจเก่าเว่เปลี่ยนเจ้งหนังหือลูกใจอันเก่าเกิดเล่งมาเว่เปลี่ยนเจ้งหนังหือลูกใจเก่าอันจับแสงกันดังกะตี้เสร็จจากเก่าเว่เปลี่ยนเจ้งหนังหือว่าในจำอย่าไปเอาเอ็นแห้งมาปันดีเมยิ่งตั้งหลายอย่าไปเอาลองตั้งอันมาจำปองสร้างเหตุนั่นอับปันทีก็อันยากคุณหอคำตั้งหลายนั่นอำใจเปลี่ยนปุนคุณหอคำตั้งหลายลีมวยล่าเว่ดีคุณหอคำตั้งหลายจึงตั้งอันกินน้ำจะเปียดดีคุณใจดีลูกใจคนตั้งหลายจึงตั้งอันสดน้ำเหล่านั้นอำทุกอำลีกูเขาตักกินแลลงลืมตราเจ้าสีแลเด็บดัดอมูเขาจื้ออันอยากอันผ่านตั้งหลายอำเมียนลองหนังตราออกปันน้ำเราดีก็อันจำตกซุ่มตักซุ่มตักจอมนั่นแหละปันน้ำจะเปียดดีก็อันขี้ใจคมใจนั่นตาให้มันกินเลยยังคุกเจอไล่ใครจะทบลูกค้ามันแลหลงลืมตั้งอยากตั้งผันมันตะอยู่ภายตั้งก็อันจังเปิดปากมันนั่นแหละเปิดอมูเขาเจออันผ่านปอผ่านแม่กะดีนั่นตะเปิดปากเสียแลจียังจอมหนังตราแลเปิดอมูเขาเจออันอยากอันผ่านอีกตั้งเขาเจออันจุดอันจุดอันหลุดนั่นตะผู้ไหลไผ่ทบไหลหันมียิ่งอันเตรียมไว้ดังศีลานั่นมียิ่งเจอหนังนั้นนั่นจึงเยแค้นเถิกกาเถิกคันนาเสียงแหลงปัตตมยานั่นนาลงหลังออกโหใจโผมันดักหยุ่มมัดมันแหลกดักเป็นตื้นเปลี่ยนฮอนมันยังยะอายุโผมันแหลจางปองเฮ็ดอยู่จูอสักมันมันจังหาเอาโคนโซอีกดังกุยแหลป้าใจป้าคอเอามือมันเฮ็ดมันเปลี่ยนเจ้าหนังฮือสร้างพ่อเจ้ากุลเจ้าศีลนั่นแหละจังเอาตั้งกินตั้งครบกาดีอันไก่มามันจังลุกเจมมืออันเมืองไปแล้งนั่นสิแหละเอาตั้งกินตั้งครบเพแมงปันดีก้นเฮินก้นเยมันตั้งหลายเอาปุนเอาตาคาเมยิ่งมันตั้งหลายมันจังใครจะลีงามสิแหละซื้อเอาตรงให้ตรงหน้าแลเอาเงินอันมันเฮ็ดแลไลนั่นปองเฮ็ดส่วนอู้เย็นจะเปลี่ยนมันจังเอาเอ็นเอาแห้ง สอยหัดแอวมันไว้แลให้แขนมันแขนมันแก่นแข็งขันพามันจังผู้หันลองของโคมันอันมันเฮ็ดนั่นเปลี่ยนอันลีนั่นแหละขิงกลางขึ้นกอกไฟเตียนมันจังหมดจังตายมันจังเอามือมันยิบกำห้างกวยเสแลเอาดังนิ้วมือมันปั่นยุ้มกุ้งมันจังผุยกีมือมันที่เขาเจออันอยากอันผ่านนั่นแหละเหยียดแขนเหยียดมือมันที่เขาเจออันจุดอันหลุดนั่นปิกซ้ำมวยหาตกเสก็มันไรไม่ใจปนก้นเฮินก้นยีมัน
กวนเฮือนกวนยีมันก็มีตั้งสิ่งตั้งหลงไหลนุงไหมโคอันเหลียงจองห้องนั่นออกมันจังตัวผ้าจ่องผ้าไหมปุ่นมันแหล่นุ่งไหมปิกชออีกตั้งคู่อันเหลียงกำนั่นออกโผมันเปลี่ยนก็อันจอดสาหงหางกันเนอทับดูเวงก็เปืออันมันเลยนั่งอยู่เลยกันตั้งก้นเมืองอันอสักใหญ่เจอนั่นออกมันจังโตโคนุ่งตั้งไหมปิกโชสิเลนขายออกสายหัดแอวก็มันจังเอาชาบันดีเจ้ากุนเจ้าสินเขาออกโคนุ่งตั้งไหมอันมันเฮ็ดนั่นมันหลีเคิงหลีเต็มไว้ดังห่างพังอันห่างหลีห่างงามแลมันยุ่มทาโคทาขิงกาละอันดักเปลี่ยนมากำลืนนั่นออกมันจังเอาความปิญญาผุยเปิดซบมันแลจังเอาตราเมตตาว่าออกซบมันออกมันจังรู้จังตุยกาอันโกนเฮือนโกนยีมันเฮ็ดปองนั่นแหละมันอ่ำกินตั้งอินตั้งคบอันจับเสียงเลยตั้งอันคาดอันเอินนั่นลูกมันลางมันจังอ่อนกันลูกปั่นตั้งหลีดีมันแหละผูมันก็จังยองยอมันเลยว่าลูกยิงปืนนำหนาเฮ็ดลีดีงามอยู่เย้าก้อยกามายังหรือตอนสีเขาตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นเย้าว่าหนังไหนออกตั้งอันห่างยินเสชานั่นเป็นตั้งอันเป็ดอันเลียนแหล่ตั้งอันห่างลีห่างงามนั่นก็เป็นอันหลายอ่ำปองรองกาสังออกมียิ่งอันกูเหตุถาวราพระนั้นจำตักเลยขังตั้งอันยองย่อออกปันอโจจอมกาหนังอันมันกำย่างนั่นดีมันตะให้ลองตั้งอันมันสร้างเฮ็ดเป็นนั่นยองย่อมวลสรีมันกะดีพักดูเวงตั้งหลายสิกำเลยแก้มดิกสุกต่ำเย้าขา